นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ยังต่อเนื่องเกี่ยวกับวงการตำรวจนะครับเรื่องของซื้อขายตำแหน่งภาค8นะเป็นตัวเปิดเรื่องมานะครับแต่ลามไปถึงภาค4แล้วนะครับแถมยังมีชื่อของผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นร้อนแรงในวงการตำรวจส่วนท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเองก็ต้องต่อสู้ในเรื่องของทอง300 บาทเนี่ยนะฮะไม่ใช่ราคาทอง300 บาท มันคือเขาบอกว่าจริงๆคือมูลค่าทองคำเนี่ยมันประมาณ300 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ท่านก็ออกมาพูดในรายการของคุณทนายเอกมหาสวัสดิ์นะครับพี่หมาแก่นะครับกับคุณอมรรัตน์เนี่ยแมวสาวบอกว่าเขามีการซื้อขายทองจริงๆขายทองประมาณแค่1,000 กว่าบาทหมายถึงน้ำหนักทองกับ1,000 กว่าบาทมูลค่าประมาณ20 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองในยุคประมาณปี62-63ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นการต่อสู้ต่อไปส่วนประเด็นหนึ่งนะฮะที่ร้อนแรงขึ้นมาเลยนะฮะคือการตรวจค้นในเรือนจำพิเศษกรุงเทพกลายเป็นว่าผมจะใช้คำว่าอะไรดีครับเป็นฮาเลมหรือเปล่าฮะในเรือนจำนะครับนะของทุนจีนเทาหรือเปล่าฮะที่เข้ามาซื้อทุกอย่างได้เงินซื้อทุกอย่างได้สิ่งอำนวยความสะดวกในเรือนจำมีหมดฮะไมโครเวฟแอร์ตู้เย็นนะรวมถึงนางแบบสาวจากต่างประเทศที่อิมพอร์ตเข้ามาเพื่อที่จะให้มาอยู่เป็นเพื่อนนักโทษจีนโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินวันนี้ขอต้อนรับก่อนเลยนะครับท่านแรกครับท่านเป็นอาจารย์พิเศษผู้บรรยายสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะครับมาพร้อมกับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวณินครับสวัสดีครับครับส่วนซ้ายมือของผมครับอาจารย์ท่านนี้เคยมาในรายการของเราแล้วก็ได้รับคำชื่นชมแล้วก็เป็นไวรัลใน TikTok อยู่หลายต่อหลายครั้งหลายคลิปนะฮะแต่ล่าสุดเกี่ยวข้องกับตำรวจเนี่ยเหมือนทัวร์จะลงท่านนะฮะเพราะท่านมีคลิปออกมาคลิปหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะอาจารย์ประจำคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับท่านพันตำรวจโทดร.ธนันวัฒน์ธีรพัฒน์ชยากุลครับสวัสดีครับอาจารย์ช้างครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับผมขออนุญาตอาจารย์เจตอาจารย์ปรเมศวร์ฮะเริ่มต้นที่ตำรวจก่อนเลยนะฮะ อาจารย์ร้อนแรงเหลือเกินอาจารย์ทำหลายคลิปออกมาก็ได้รับความชื่นชมเสียงตอบรับดีแต่คลิปล่าสุดอาจารย์โดนทัวร์ลงเหรอฮะก็มันอาจจะสะท้อนถึงทัศนคติของคนส่วนใหญ่ที่มีต่อองค์กรตำรวจคือก่อนหน้านี้ต่อให้ยังไม่มีประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลหรือในข่าวสารบ้านเมืองเรานะครับตำรวจก็ไม่เป็นที่รักของประชาชนเท่าที่ควรเท่าที่ควรนะใช่เท่าที่ควรก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างคลิปล่าสุดที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาจะมาแก้ต่างเกี่ยวกับเรื่องตำรวจเป็นองค์กรอะไรตามที่เขากล่าวหาแต่ผมกำลังทำคลิปให้คนเนี่ยได้เห็นว่าตำรวจก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับผมก็เป็นประชาชนคนไทยที่เลี้ยงชีพด้วยอาชีพตำรวจแล้วก็อยากจะให้เห็นว่าตำรวจก็มีมุมน่ารักบ้างแต่ปรากฏว่าประชาชนดูไม่จบคลิปดูแค่ตอนปฏิญาณตนตามอุดมคติตำรวจตามสโลแกนตำรวจเอางี้เพื่อความเป็นธรรมกับอาจารย์ ครับเดี๋ยวจะเปิดคลิปแบบเต็มต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจในคลิปนี้แต่ผมยังไม่เปิดตอนนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์ช้างครับความรู้สึกเอาตรงๆเลยจากใจของตำรวจแล้วเป็นอาจารย์ด้วยสอนตำรวจด้วยครับเจอเรื่องอื้อฉาวแบบนี้เป็นยังไงก็รู้สึกลำบากใจนะฮะที่จะต้องพูดโดยเฉพาะการออกสื่อแบบนี้ถ้าพูดเข้าข้างองค์กรตัวเองก็หามาแก้ตัวมาแก้ต่างแต่ถ้าพูดในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทางสังคมเนี่ยผมก็เกรงว่าบางคนก็อาจจะรับไม่ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยผมขออย่างนี้แล้วกันครับคุณทินแล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับถ้าสิ่งไหนที่ผมพูดได้ผมก็จะพูดแต่สิ่งไหนที่ผมคิดว่าพูดแล้วมันอาจจะกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมหรือสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ผมจะเงียบงั้นผมถามซื้อขายตำแหน่งมีใช่ไหมครับคือเอาอย่างนี้ครับถ้าในลักษณะซื้อขายเนี่ยที่ประชาชนส่วนใหญ่จะเข้าใจผมเชื่อว่ามันมีไหมกับการที่ว่าเอาเงินเนี่ยไปให้กับผู้บังคับบัญชาเพื่ออยากจะไปลงที่นั่นที่นี่ผมบอกว่าไอ้สิ่งนี้ผมรับราชการมานะครับเอาตั้งแต่เป็นนักเรียนร้อยตำรวจจนถึงปัจจุบันผมยังไม่เห็นภาพนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่อาจจะกล่าวได้ว่ามีหรือไม่มีแต่ในประสบการณ์ในการเป็นตำรวจ30 ปีเนี่ยเคยเฉียดที่สุดกับในเรื่องนี้ประสบการณ์ตรงของตัวเองนะตอนนั้น
จบไปนะครับลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยพื้นเพเป็นคนกรุงเทพ ครับ มันไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็ลำบากใจ ครับ นะครับแล้วเราก็อยากกลับบ้าน เราก็หาช่องทางในการที่อยากจะกลับให้ได้ ปรากฏว่ามีญาติคนหนึ่งนะครับเขาให้คำแนะนำว่าให้ไปหาเพื่อนเขาที่เป็นทหารนะครับแล้วเขาก็บอกว่าพี่คนนี้น่าจะช่วยได้ ผมก็ไปครับคือดิ้นรนไงอยากกลับบ้านพอไปปั๊บนะครับเขาก็พูดว่านายของเขาเนี่ยรู้จักกับผบตรซึ่งอันเนี้ยยุคนานมาแล้วที่ตั้งแต่ รู้จักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ แต่อ้าง รู้จัก อย่างนั้นก่อน ใช่ แล้วอันนั้นเนี่ยคือเขาอยู่ในบทบาทของทหารนะแต่จะโยกย้ายเราให้เราได้กลับมาตอนนั้นแค่รองสารวัตรเองครับร้อยโทนะอยากกลับบ้านเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้นายเขาคุยให้แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้จบตรงที่ว่ามีข้อเสนอ 100,000 บาทเพราะผมได้ยินว่า 100,000 สำหรับร้อยตำรวจโทเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรามองไม่ออกว่าเราจะหาเงินที่ไหนก็ยอมอยู่ที่เดิมดีกว่าซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าซื้อขายได้ไหมฮะและในกระบวนการเนี้ย มัน ผม ก็เข้าขายป่ะอาจารย์มันคล้ายๆป่ะ ใช่ ย้ายจากตำแหน่งตรงนี้มาอยู่ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง ใช่คือมันมีราคาที่ต้องจ่าย แต่ไม่ได้ โอเค จ่ายโดยตรงให้กับองค์กรตำรวจเรา แต่เปรียบเสมือนเป็นลักษณะของนายหน้าพอมา เอเจนต์ ก็พอมาเจอข่าวในช่วงเนี้ย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย โอเค มันก็คล้ายๆกันกับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือเราไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไอ้เงินเหล่านี้เส้นทางของมันเป็นยังไงและใครได้ส่วนแบ่งนะครับใครได้คอมมิชชั่นหรือใครได้ผลประโยชน์แค่ไหนอย่างไร ครับ แล้วประกอบกับข่าวหลายๆข่าว ครับ ที่คุณอัจฉริยะนำ ครับ มาเสนอ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาค 8 ก็ดี ภาค 4 ก็ดี ครับ หรือมีคลิปปรากฏเป็นคลิปเสียงหรือแชทข้อความเนี่ย ฮะ มันก็ทำให้คนเนี่ยเชื่อได้ว่าไอ้เรื่องการซื้อขาย ครับ มันก็คงจะมีความเป็นไปได้สูง งั้น ว่า เดี๋ยว มีจริง เดี๋ยวขยายเพิ่มเติมกับอาจารย์ช้างในจังหวะต่อไป แต่จังหวะที่ผมจะเดินต่อไปนี้ อาจารย์ปรเมศเป็นคนที่น่าจะคลุกคลีสอนเรื่องของการสอบสวนและเรื่องของคดีกับตำรวจมาอย่างยาวนาน ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้คือรุนแรงที่สุดเท่าที่อาจารย์เคยเจอมาก่อนไหม ครับหนักสุดๆแล้วหนักเพราะว่ากระเทือนทั้งขบวนการทั้งบนลงล่างเลยนะแต่ถามว่าเคยเจอไหมผมไม่เคยเห็น แต่ถ้าจำได้ผมว่าอาจารย์เจตอาจจะเกิดทันนะช่วงนั้นนะที่บอกตำแหน่ง 357 ครับ เตือนไหม300,000 500,000 700,000อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยที่เราจะพบเนี่ยถ้าไปภูเก็ตเราบอกจะมีตำรวจกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักบิน ไปโฉบและเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ประโยชน์ แต่ว่าถ้าถามว่าเห็นเขาถือเงินไหมไม่เห็นนะครับแต่ถามตำรวจบางคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหารู้จักเขาบอกมีครับอาจารย์มันก็เป็นอย่างนั้นนั่น มัน แหละ มีมานานแล้ว แล้วมันไม่ใช่อย่าไปโทษแต่ตำรวจเลยนะ เอาอย่างง่ายๆ อย่างอธิบดีคนหนึ่งเขาเอาเงินไปให้แล้วมีเงินอยู่ในตู้อีก5 ล้านมันค่าอะไรล่ะ ระดับอธิบดีระดับคณะบดีเอาเงินเก็บในห้องไหม ไม่ทราบ นั่นนี่ไง เขาอาจจะ นี่ไง อาจจะมี คือ เงินเยอะ อย่าไปว่าตำรวจที่เดียว ที่อื่นมันก็ แต่มี ผมเชื่อว่ามีใช่ไหมเอาหนักกว่านั้นอีกอธิบดีคนหนึ่งมาหาผมนะไม่บอกว่ากระทรวงไหนนะ อ่าฮะ เขาบอกเปลี่ยนรัฐมนตรีไม่ใช่ชุดนี้นะเดี๋ยวไปกระเทือนเขาอีก อ่า เปลี่ยนรัฐมนตรีชุดหนึ่งขึ้นราคา ถ้าคุณจะนั่งต่อเพิ่มถ้าไม่เพิ่ม ผมจะเอาคนอื่นมานั่งแทนอธิบดีกันคุยกับผมครับ มีค่ารักษาตำแหน่งเดิม ถูก ไม่ใช่แค่ไม่ใช่การ ไม่ใช่ ซื้อตำแหน่ง ไม่ใช่ มีค่ารักษาตำแหน่ง ไม่งั้น เดิม ขยับใช่ไหมนี่เราพูดความจริงเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร เราพูดที่เขามาบอกคือลูกศิษย์ผมมาเยอะตำรวจสอบสวนผมสอนมาตั้งเกือบ10 ปีแล้วมั้งก็มานั่งคุยเขาก็ปรับทุกข์บางทีเขาก็โทรมาหานะครับ หน่วยงานอื่น ผมก็ไปสอนเขาก็บอกแล้วผมเองทำงานเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตดำเนินคดีทุจริตเมื่อปี64 65 ครับ 2 ปีรับผิดชอบภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ครับ 2 ปีเนี่ยผมทำเกือบ500 เรื่อง ก็มีแบบเนี้ย มีอบตคุณจะเป็นครูจ้างสอนครูต่อไหมต่อนะขอ 30,000 เอากันง่ายๆ อย่างเงี้ยอบตลงไปถึงอบตนายกเทศมนตรี มันทุก นายก หย่อมหญ้าเลยเหรอฮะเนี่ย ทุก มัน หย่อมหญ้านี่ผมถ้าจะถามเรื่องนี้ผมดื่มมันจะเอากากสำนวนมาให้ดูขนมันไม่พอที่วางอ่ะ ขนาดนั้นเลย ทุกอันนะครับ เฮ้ยคุณโบ จะลามมาถึงวงการพิธีกรหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่แน่นะมัน นั่นไม่รู้จริงๆ มันฟังดูเหมือนทุกวงการ วันนี้ต้องยอมรับกับเมื่อก่อนนะป๋าเปรมก็บอกว่า
ทุจริตเนี่ยมันหนักเหลือเกินตั้งศาลผมในยคัดค้านการตั้งศาลปราบปรามทุจริต ครับ ผมบอกมันไม่หนักถึงขนาดนั้น ครับ พอไปนั่งทำมือจริงๆโอ้โห หนักจริง หนักเคยเห็นไหม โอเค พวกเทศกิจไปจับลอตเตอรี่ อ่า ขายไม่ได้รอดซะ300ลงนะลงเล็กกว่านี้อีกไหม อ๋อ กระเป๋ารถเมย์เก็บตั๋วเก่าขึ้นมาขายถูกไหนตรวจตั๋วจับติดคุก2 ปี มีหมด โอเค อาจารย์เจตครับ ครับ ก็เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเอางี้ดีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้กับตำรวจนะในมุมของอาจารย์เจตเนี่ยมันกระทบกับกระบวนการยุติธรรมยังไงในมุมของอาจารย์เจตเลยหรือมันไม่กระทบหรือเหมือนยังไงฮะมันเพราะว่าเป็นต้นน้ำถูกต้องไหม ครับ ตำรวจคือต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมทั้งหม ครั ด บ ในมุมของอาจารย์เจตคิด เรียน ไง อย่างนี้ว่าประชาชนทั่วไปแหละ ครับ เป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม อือฮึ คือพวกเรา อือฮึ เข้มงวดมากพอ มีวินัยเพียงพออ อฮึ แล้วเอาจริงเอาจังกับเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบ การช่อราชบังหลวงมากน้อยแค่ไหน ครับ อันที่จริงเด้อประชาชนพวกเราราษฎรทั้งหลายเนี่ยนะครับ อืม รู้ก็เยอะนะ อืม สิ่งที่ทั้งสองท่านพูดเนี่ยนะครับ อือฮึ ร้านทำผมก็ทราบ อืม ทำไมร้านทำผมถึงทราบ ร้านทำผมมีสามีจะได้เป็นผู้กำกับ อืม แบบที่ท่านอาจารย์ช้างพูดเลย อืม มันไม่ได้ไปองค์กรโดยตรงหรอกครับ ไม่มีใครเอาเงินเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงหรอกถ้าแบบนั้นเนี่ยดีเลย ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะได้เจริญก้าวหน้า แล้วก็จะได้มีเงินมาให้สายตรวจ อืม ขี่มอเตอร์ไซค์ตรวจตรา อืม ซื้อจักรยานดีๆ มาให้เวลาปั่นอยู่ในพื้นที่เมืองที่ไม่ต้องใช้พวกรถให้มันเป็นมลพิษ อืม ถูกไหมครับ ซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่จะทำให้ต่อสู้กับโจรผู้ร้ายได้มากขึ้นอย่าง อันนั้ นี้ น เลย อันนั้นคือถ้าเงินเข้าถ้า ถ้าเงินเข้า สตช องค์การองค์กรตำรวจจริงนะครับแต่เนี่ยมันไม่ใช่หรอกแบบที่อาจารย์ช้างบอกทำไมช่างผมรู้แต่เขาต้องเอาเงินไปจ่ายให้ภรรยาของนายที่จะสามารถดูแลให้สามีของช่างผมได้เป็นผู้กำกับอย่างเงี้ย ช่างผมก็ทราบ แล้วคุณทินอย่างที่ท่านปรเมศบอก อืม คุณทินไปจอดรถ อืม ในที่ที่เป็นถนนหลวงนะ ใครๆก็จอดได้ มีคนมาเดินพี่ครับ พี่ครับ ไม่ใช่คนของหลวงนะ คุณทินให้ไหม20 บาท 30 บาทให้ไหม ถ้าคุณทินไม่ให้ พอคุณทินออกมาเป็นยังไง รถถูกขูด ยางแบน ไอ้พวกอย่างนี้ไม่เรียกว่าทุจริตเหรอ ที่คุณทินถามว่าในวงการนี้มีหรือเปล่า ได้ยินกันมาตลอดถูกไหมครับ นางแบบคนหนึ่งอยากจะขึ้นเวทีที่ดี อืม ๆ ก็ต้องไปสังเวยอย่างเนี้ย อืม ดาราคนหนึ่งกว่าที่จะได้เป็นดาราดังผ่านมาตั้งกี่มากน้อย อันนี้ผมไม่ได้ว่าพวกท่านเหล่านั้นนะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดถึง อืมอืม สิ่งที่เป็นวิกฤตการณ์ในชีวิตของท่าน อืม แต่พอคุณทินถามว่าแบบนี้มันกระทบกระบวนการยุติธรรมไหม ถ้าประชาชนเรายังเป็นแบบเนี้ย อาจารย์กระโทษประชาชนเหรอฮะหรือไง เราต้องโทษตัวเรากันเองด้วย โอเค เหมือนที่อาจารย์ช้างบอกอาจารย์ช้างก็เป็นประชาชนนะ ท่านอาจารย์ปรเมศก็เป็นประชาชนนะในความเป็นประชาชนพวกเราได้ช่วยอะไรกันบ้าง แล้วสิ่งที่คุณนินถามว่ามันกระทบกระบวนการยุติธรรมไหมเนี่ย ผมเห็นใจนายตำรวจ แล้วก็ต้องบอกว่านี่ตำรวจทุกท่านเพราะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แล้วก็มีเพศสภาพ อืม ท่านได้รับความคาดหวังสูงที่สุด อืม เพราะอันที่จริงท่านใกล้ชิดกับประชาชน อืม พอเวลาผมมานั่งฟังอย่างคุณย่าผมเล่ามาแต่ช้านานเนี่ยนะคุณทวดผมเคยเป็นตำรวจ อืม นะครับสมัยนั้นตำรวจอาจจะไม่ได้มีมาก ครับ สมัยนั้นตำแหน่งตำรวจสูงสุดเนี่ย colonel ใช่ไหมครับพันตำรวจเอกเนี่ยก็เหมือนหลาย ๆ ประเทศเนี่ยผู้กำกับเนี่ยมันคือพันตำรวจเอกแหละ ผู้กำกับนะครับหรือว่า superintendent เนี่ยมันใหญ่ที่สุดของตำรวจแล้วทำไมก็เพราะตำรวจเขาอยู่ตามภูมิภาค เขาไม่ได้เป็นตำรวจกันไปทั้งประเทศ เพราะอะไรเพราะมันต้องดูเมืองนะครับดูพื้นที่อย่างเงี้ยคนเนี่ยใกล้ชิดกับตำรวจมากมาแต่ช้านานนะครับ ครับ คาดหวังกับตำรวจสูง พอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็ไปวัดด่าว่าตำรวจ มันเหมือนกันคุณทินสมมตินะสมมติคุณทินมี2 คนพี่น้องอย่างเงี้ย แล้วพ่อแม่คาดหวังกับคุณทินมากกว่าน้องชาย เวลาคุณทินทำเรื่องเหมือนน้องชายเลยนะ พ่อแม่จะว่าคุณทินมากกว่า เพราะพ่อแม่คาดหวังกับคุณทินมากไง ไม่ได้ว่าเกลียดชังอะไรคุณทินหรอก ก็เหมือนกันกับพี่น้องประชาชน ถ้าถามว่าพี่น้องประชาชนเอาเข้าจริงๆเกลียดชังตำรวจไหมไม่ แต่พี่น้องประชาชนคาดหวังกับตำรวจมาก โอเค พอคาดหวังมากมันก็ผิดหวังเยอะไง คาดหวังว่าตำรวจต้องดูแลเราสิ พอไปแจ้งความตำรวจกลับบอกไม่ได้เรื่องนี้ไม่รับ คาดหวังกับตำรวจมาก พอขึ้นโรงพักตำรวจบอกว่าเอาเงินมาก่อนแล้วถึงจะดูแล มันก็เลยเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ถ้าไม่คาดหวังกับตำรวจเลยนะ ไม่มีใครด่าตำรวจหรอกเขาจะบอกว่าไงแล้ว ก็มันก็เป็นอย่างนี้ ใครจะไปสนใจล่ะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้อาจารย์ ถูกไหม ใช่ไหมครับ จริง ไม่ควรเป็นอย่างนี้ ถ้าคนบอกว่ามึงจะเลวมึงจะชั่วกับช่างหัวมึงเถอะกูไม่สนหรอก ก็แปลว่าคนทำใจเสร็จแล้วว่ากูไม่คาดหวังกับมึงหรอก แต่ตอนนี้เราคาดหวังอาจารย์ ทุกคนคาดหวังไง คนอาจจะไม่ได้คาดหวังขอประทานโทษกับอัยการมากเท่าตำรวจนะ อาจจะไม่ได้คาดหวังกับศาลมากเท่าตำรวจนะ พ
ราะตำรวจใกล้ชิดที่สุด โอเค และถ้าตำรวจไม่ช่วยเนี่ยนะครับ ฮะ อัยการก็ตันศาลก็ไม่รู้จะพิจารณาพิพากษาคดียังไง เพราะ เพ ต้อง ราะว่ามันเริ่มจากตำรวจคน ครับ ต้องคาดหวังกับตำรวจมากนี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมคนด่าว่าตำรวจมาก โอเค และท้ายที่สุดตรงนี้นะครับก็คือ ผมว่าตำรวจดียังไงก็มีมากกว่าตำรวจไม่ดี ไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอกครับ วินาศสันตโรไปนานแล้ว ก็จริงนะครับเพราะเวลาตอนนี้เอาแค่เราใกล้ตัวคนที่คุณผู้ชมคอมเมนต์อาจจะแบบว่าด่าตำรวจอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าสมมติเกิดขโมยขึ้นบ้านท่าน หรือของหายท่านไปที่ไหนฮะ ถูกต้อง โรงพักเพื่ออะไรฮะ อัยการไปช่วยท่านไหมผู้พิพากษาไปช่วยท่านไหม ก็ เอาถูกไหม ก็ต้องคาดหวังกับตำรวจ ถูกไหม แต่พอไปเสร็จบางที่ต้องจ่ายตังค์มาก่อนเฮ้ยเขาทุกข์มาแล้วอ่ะ ก็นี่ไงครับ ต้องจ่ายตังค์มาก่อนถึงทำคดีให้มันยิ่งเจ็บช้ำก็มันก็เลยเป็นอย่างนี้ยอาจารย์ ลูกไม่กินข้าวตำรวจจะจับ แม่ขู่ลูกไม่กินเดี๋ยวตำรวจจับนะ ตั้งแต่ต้นเลยเห็นไหม คำขู่คนโบราณอ่า โอเคถ้ามาอย่างนี้มันจะไปออกยังไง ทางออกมีไหมอาจารย์ช้างมองวิกฤตการณ์ครั้งเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แหละ จะเดินต่อไปยังไงในมุมของอาจารย์นะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงอาจารย์ปรเมศด้วยอาจารย์เจตด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นิดเดียวแต่ก่อนที่จะปิดเบรกนี้นะเปิดคลิปช่วงสั้นๆได้ไหมที่อาจารย์ช้างทำคลิปออกมาแล้วกลายเป็นว่าโดน ท่องปฏิญาณ ท่องปฏิญาณ ตน เอาแค่สั้นๆก่อนนะแค่สั้นๆนิดหนึ่งไปฟังกันฮะคุณผู้ชม ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้าจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์ ช้างบอกว่าคนดูสั้น ใช่ คอมเมนต์ ว่า เลย ดูแค่ประโยคแรกคนก็แทบจะอาเจียนออกมาแล้ว เอาอย่าง พอ นี้ เห็นว่าเป็นตำรวจ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวดูคลิปเต็มๆ เพราะผมต้องตั้งดูคลิปเต็มให้ความเป็นธรรมนะ ครับ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจว่าคลิปนี้คือมันมีที่มาที่ไปไงพักสักครู่ครับ หากคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อน ต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหน ต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology
วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมาต่อครับถกไม่เถียงอยู่กับอาจารย์ปรเมศอาจารย์เจตแล้วก็อาจารย์ช้างนะครับอันนี้เพื่อความเป็นธรรมอาจารย์ช้างนะครับคือคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดในช่วงท้ายนะเบรกที่แล้วเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่บางช่วง แต่อยากจะให้คุณผู้ชมฟังเต็มๆแล้วเดี๋ยวจะมาฟังอาจารย์ว่าอธิบายว่าทำไมถึงทำคลิปนี้ออกมา แล้วโดนทัวร์ลงอย่างค่อนข้างหนักเพราะมาในช่วงที่มีตำรวจออกมาปฏิญาณตนกันหน้าสพสนกันเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆของอาจารย์ช้างประมาณสักนาทีนิดๆใช่เชิญครับ ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญข้าพเจ้าจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจข้าพเจ้าจะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัดโอเคจบแล้วไปทำงานได้ไปละขอเงินหน่อยพอไหมคะโอ้โห100เกินพอที่ทำงานที่มีสวัสดิการโรงเรียนในร้อยเลี้ยงข้าวเช้าฟรีอาหารเที่ยงก็ฟรีโอเคงั้นแสดงว่าต้องมีเงินเหลือกลับมาเก็บไว้สำหรับไปเที่ยวต่างประเทศรอบบ้านเราเนี่ยแหละแพ็คกระเป๋ารอเลยใช่แต่ไม่ไปประเทศเดียวกัมพูชา คือมีมุกอยู่ตอนท้าย ครับอาจารย์ทำคลิปนี้ตอนไหนครับก็เป็นช่วงใกล้เคียงกับช่วงที่เขามีการไปยืนปฏิญาณตนหน้าโรงพักแล้วทำไมอาจารย์ไม่ได้พูดบอกว่าพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมครับ คือผมว่าประชาชนก็รู้อยู่แล้วครับว่าตำรวจมันก็ต้องเป็นตำรวจนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าบอกว่าตำรวจที่มีพฤติกรรมเยี่ยงโจรเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาไม่ใช่ตำรวจอยู่แล้วแต่เขาเป็นโจรที่เอาเครื่องแบบตำรวจมาใส่ผมขอพูดแบบนี้มันไม่ต่างกับคนที่ใส่ผ้าเหลืองแต่ไม่ได้ปฏิบัติตนในแบบพระเราก็เรียกว่าอันนั้นก็คือประชาชนคนธรรมดาหรือไม่ก็คือโจรนุ่มห่มผ้าเหลืองเช่นเดียวกันกับตำรวจครับถ้าเป็นตำรวจที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าคำปฏิญาณนี้เนี่ยมันอยู่ในหัวใจของเราทุกคนนี่คือคำปฏิญาณที่ท่องมาตลอด30 ปีนะครับคำปฏิญาณนี้ที่ผมปฏิญาณตัวเองมาเพราะว่าครั้งแรกที่ได้ยินเนี่ยได้ยินตอนเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจชั้นปีที่1เข้าไปปั๊บเนี่ยรุ่นพี่นะครับก็ทำการนำสวดมนต์แล้วก็นำปฏิญาณอุดมคติตำรวจ9ข้อที่หลายๆคนอาจจะรู้แต่คำปฏิญาณนี้จริงๆแล้วเป็นคำปฏิญาณต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลในการสวนสนามแต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนในร้อยเนี่ยคือปฏิญาณคำนี้ทุกวันมันอยู่ในใจของผมอยู่แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าตำรวจเนี่ยปฏิญาณนะครับแล้วก็ยึดถือปฏิบัติตัวเนี่ยอย่างเช่นยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บ้านเมืองมันไม่วุ่นวายแบบนี้หรอกครับแล้วเราคงไม่มีข่าวแบบนี้ให้ประชาชนมาตำหนิกันแต่ในคลิปนี้ต้องเข้าใจว่ามีมุกตบท้ายคือทำให้รู้สึกว่ามีความซอฟต์มีความน่ารักนะผมอยากจะนำเสนอมุมนี้ว่าตำรวจก็คนนะครับก็มีหัวใจนะครับมีความรู้สึกนะครับโดนด่าก็อาจจะรู้สึกนอยบ้างหรือเราอาจจะมีความอะไรต่างๆบ้างโอเคก่อนที่จะไปที่อาจารย์ประเมศกับอาจารย์เจตนะครับมีคอมเมนต์ใช่ไหมฮะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะฮะอาจารย์พร้อมไหมฮะพร้อมครับนิดหนึ่งจะได้ดูว่าประชาชนคิดยังไงท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยทำไม่ได้ดูถูกคนเก่งจังโตมาจากครอบครัวแบบไหนเหรอครับอันนี้คือเขานี่อาจารย์ตอบกลับเขาใช่คือบางทีผมก็เป็นคนปากจัดนะแต่ก็คือเราก็สงวนท่าทีในแบบว่าเราก็เป็นครูบาอาจารย์แต่คือผมว่าการใช้โซเชียลในแบบของคนไทยเรามันมีปัญหานะครับคือไม่ชอบเราก็รู้แหละแต่เพียงว่าไม่ต้องแสดงออกขนาดนั้นนี่นะฮะถ้าท่องแล้วองค์กรมันดีขึ้นน่าจะดีไปตั้งนานแล้วครับเพราะท่องกันมาเป็น100 ปีผมก็ขอบคุณผมก็ไม่โต้ตอบอะไรโอเคอ่ะก็แค่ตัวอย่างบางคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับเอาละนี่คือสิ่งที่อาจารย์ช้างก็เปิดโอกาสให้อธิบายแต่สิ่งสำคัญนอกเหนือจากนี้ก็คือเรื่องของการปฏิรูปหรือเปล่าองค์กรตำรวจหรือเปล่าถ้ามันเป็นถึงขนาดนี้ซึ่งล่าสุดนะฮะจากภาค8ซื้อขายตำแหน่งมีข่าวภาค4มาแล้วนะฮะและยังมีชื่อของผู้ตรวจการแผ่นดินเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งเท็จจริงยังไงก็ต้องไปพิสูจน์ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับอาจารย์ประเมศแล้วจะไปยังไงฮะประเทศไทย
เราต้องทำยังไง คืออย่างนี้เราดูแต่ตอนต้น เราไม่ค่อยดูตอนจบที่อาจารย์ช้างพูด พระที่ไม่ได้เป็นพระ เราถามว่านี่วัดที่มีปัญหาเนี่ยรู้ไหมก็ฟ้องไปแล้วรู้ไหมวัดพระบาทน้ำพุฟ้องไปแล้วโดน200 กรัมผมไม่เห็นมีข่าวลงเลย200 กรัมนะ1,000 ปีนะอันที่หนึ่งเรามักจะขึ้นต้นที่ต้นน้ำแต่ปลายน้ำเราไม่เคยเห็น คนนี้ถูกลงโทษเนี่ยไม่มี อันนี้ก็ต้องพูดถึงสื่อสารมวลชน ครับ ต้องเสนอตอนจบด้วย มันจะได้รู้ว่า มันไปถึงไหน มี อะไร ทีนี้อย่างที่พูดวันเนี้ยเอาอีกอันหนึงก่อนจะไปถึงว่าจะทำยังไงผมอยากเราจะปรับทัศนคติใหม่ ไม่ใช่ยุคสกชนะ แต่อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยอย่าพูดเฉยๆได้ไหมกล่าวโทษสิกล่าวโทษเอาให้มันจริงจัง แต่มันไม่เหมือนเราไปพูดตัวนั้นทีพูดตัวนี้ทีผมก็ยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมคุณทีนะเหมือนคณะกรรมาธิการเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าคณะกรรมาธิการเนี่ยไม่ใช่เวทีของการแสดงละคร ไม่ใช่เอาคนที่ขัดแย้งมาปะทะกัน เขามีหน้าที่สอบสวนข้อเท็จจริง แล้วสรุปจากนั้นเสนอรัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐไปดำเนินการแก้ไขพอเราทำแบบนี้ปั๊บมันเกิดความแตกแยกหนักยิ่งขึ้น แทนที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาวันนี้เดินหน้าด้วยการต่อสู้ฟาดฟันกัน เห็นไหม แต่เขาอยากจะโปร่งใสอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยตกลงมันมีอย่างนี้มัน วิธี ไม่มีอุ๊บอิ๊บไม่มีอะไรแบบ เอามาคนละที อ้าว ต้องคนละทีวิธีการโปร่งใสนะ อ๋อ เหมือนศาลปกครองเนี่ยศาลปกครองเราฟ้องปั๊บเขาส่งคำฟ้องให้ผู้ถูกฟ้อง ผู้ถูกฟ้องก็แก้ตัวปุ๊บก็ส่งคำแก้ตัวให้ผู้ฟ้องจะมีอะไรโต้แย้งไหมมันต้องพูดคนละที อย่าทำให้เวทีทุกเวทีเป็นโรงละครเห็นไหมเหมือนนักดนตรีนักร้องอะถ้าขึ้นร้องเพลงไม่มีคนดูเนี่ยร้องไม่มันหรอกแต่ถ้าคนเต็มสนามโอ้โหใส่เต็มที่เลย นี่คือหลักคิดก่อน เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยผมว่าไม่ได้อยู่ที่ระบบแล้ววันนี้อยู่ที่สันดานคน อุ้ย เอ้า แล้วเวลาอาจารย์สันดานคนนี้หันมาหาหน้าผมเต็มๆเลยนะอาจารย์ ไม่ใช่เอาเปลี่ยนใหม่ขอโทษ ไม่เป็นไรอาจารย์ อยู่ที่นิสัยถาวรของคน โอ้นี่สายถาวรโอเค ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ประเทศไทยไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นมันคือเรื่องของคนละ เรื่องของคนปรับทัศนคติเสีย เอาง่ายๆว่าผมไม่ได้ว่าตำรวจนะครับ เอาแค่ปัญญาในการไม่ให้มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนหน้ามอกรุงเทพเนี่ยก็ยังไม่มีปัญญาเลยเอาป่ะเพราะฉะนั้นให้ตำรวจไปแก้ให้ตายก็ไม่ได้ แต่ประชาชนต้องแก้ตัวเองอย่างที่ท่านว่าประชาชนนี่คือต้นน้ำจริง ๆ ประการที่หนึ่งประการที่สองงบประมาณที่ทุ่มลงไปกับครูหน่อยได้ไหมแต่พอไปกับครูปั๊บครูก็เป็นหนี้จนไม่มีเวลาจะสอนหนังสือมาหยุกตกอยู่ที่ผมหนี้สินสหกรณ์ครูเนี่ยคือมันไม่ผมก็รู้จะแก้ยังไงนะแต่เราก็พยายามที่จะลดปัญหาถ้าจะปฏิรูปตำรวจผมบอกว่าอ่ะการโยกย้ายเนี่ยมันต้องชัดเจน ครับ แต่เราที่ผ่านมาไม่ชัดเจน บางคน4 ปี 8 ปีขึ้นผบเลยเห็นไหมมันเป็นวัฏจักรที่ทำให้น้องๆข้างล่างเนี่ยเขาก็มาบ่นผมเคยเป็นผู้บังคับบัญชาเขาวันนี้เขาเป็นผบตรแล้วผมยังไม่ได้ขึ้นผู้การเลยเพราะฉะนั้นไอ้การแก้นะมันต้องไปแก้ข้างในประชาชนก็อย่างที่อาจารย์ว่าต้องรักความถูกต้องแต่คนไทยเราเป็นไงไปศาลกูกินขี้หมาดีกว่าแค่รักษาสิทธิ์ตัวเองขอกินขี้หมาดีกว่ามันไปไม่ได้ครับสังคมเนี่ยมันไปไม่ได้จริงๆวันนี้เราเห็นสสบางคนออกมาพูดเรื่องความจริงไอ้นั่นสอบเลยมีจักรยานนี่ก็ไม่เข้าใจไอ้จักรยาน2 ล้อเนี่ยที่เขาไม่ระบุหรือระบุเนี่ยมันไม่ใช่สาระคุณรวยขนาดไหนเพราะงั้นมันต้องใส่หมดนะครับเห็นไหมมันต้องใส่หมดแว่นตาอันนึงต้องรายงานปปชไหมมันไร้สาระสิ้นดีผมบอกเราเลิกได้ไหมเลิกคอนฟ lict ได้ไหมเรามาสร้างสรรค์กันวันนี้ถ้าเราไม่สร้างสรรค์ไม่มีทางฝ่ายทางสายวิชาการพยายามจะแนะนำวิธีการไปดูเถอะครับแม้แต่การต่อสู้กับกัมพูชาก็มีการแนะนำพูดให้ฟังแล้วว่ามันก็ไปพอพูดถึงกัมพูชาอาจารย์ดูนะบางทีผมไม่ได้ว่าสื่อสารมวลชนนะแต่บางทีเราคิดคนละมุมไออินฟลูเอนเซอร์เขมรมันพูดคนเดียวโอ้โหขยี้ข่าวมันทุกช่องล่อกันทีละชั่วโมงใครยิ้มอ่ะไออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยกูลงทุนนิดเดียวกระจายกันด่ากันทั้งประเทศ โอเค ถูกไหม โอเค นั่นผมบอกอยู่ที่สำนึกของเรา อยู่ที่คน อยู่ที่คน อาจารย์เจตคิดเห็นยังไงผมขออนุญาตอาจารย์เจตนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่อีกสักนิดเดียวเดี๋ยวมาฟังอาจารย์เจตนะรวมถึงกรณีของเรือนจำที่กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวอีกหนึ่งเรื่อง อันนี้คือระดับโลกนะฮะเพราะว่าข่าวนี้มันกระจายผมเชื่อว่าต่างชาติเขาบอกโอ้โหเงินสามารถซื้อทุกอย่างในประเทศไทยได้ แม้แต่ความเป็น VIP ในเรือนจ
นางแบบตัวท็อปค่าตัว7 หลักนะฮะบินตรงมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อที่จะไปเป็นเพื่อนสนิทของจีนเทาพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับหม้อหุงข้าวซิเกอร์อิเล็กทริกนะครับหุงข้าวสวยขึ้นหม้อนะครับเรามีมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับและรุ่นที่2นะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าครับเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับหม้อหุงข้าวดิจิตอล 1.8 ลิตรนะครับที่สามารถหุงข้าวและทำอาหารได้หลากหลายนะครับด้วย6โปรแกรมอัตโนมัติและยังสามารถตั้งเวลาหุงข้าวล่วงหน้าได้อุ่นร้อนได้นานสูงสุดถึง24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้าวที่หุงสุกแล้วจะเป็นยังไงครับโอ้โหข้าวเรียงเม็ดสวยฟูนุ่มแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีระบบเซ็นเซอร์ที่ควบคุมอุณหภูมิทั้งบนล่างนะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับหม้อหุงข้าว 3D Pro นะครับของเรามีระบบ 3D Heating นะครับอุ่นรอบทิศทางนะครับที่ฝาจะช่วยลดไอน้ำมีชั้นรองไอน้ำจากในหม้อนะครับเหมือนหุงข้าวใหม่ตลอดเวลานะครับหุงข้าวครั้งเดียวนะครับสูงสุดได้ถึง50 จานเลยทีเดียวนะครับใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกครับแถมหม้อหุงข้าวทั้ง2รุ่นนี้นะครับยังเคลือบนอนสติ๊กนะครับข้าวไม่ติดหม้อทำความสะอาดง่ายสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมาต่อครับถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะฮะคุณเคยโดนตำรวจรีดไถเงินหรือไม่นะครับโหวตเข้ามาเลยนะนี่คือคำถามของเรานะครับอาจารย์เจตครับมันเป็นอย่างนี้แล้วตำรวจแล้วในมุมของอาจารย์เจตเนี่ยจะปรับปรุงหรือปฏิรูปหรือปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้มันดีขึ้นคือไอ้ปฏิรูปนี่มันต้องปฏิรูปแน่ ครับ นะครับผมเรียนอย่างนี้ระดับรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ ฮะ ไปเปิดดูรัฐธรรมนูญฉบับ2560เลยระบุ 2 เรื่องที่ให้ปฏิรูป คือ ตำรวจกับการศึกษา ฮะ สมัยร่างรัฐธรรมนูญที่อาจารย์วรศักดิ์ทุกวันนี้เป็นรองนายกรัฐมนตรีดูกฎหมายเนี่ยนะครับ ฮะ เป็นประธานเขียนเรื่องปฏิรูปตำรวจไว้เยอะแยะไปหมดเลย สมมตินะว่าเขียนยาวขนาดนี้นะครับหนึ่งหน้ากระดาษ A4 ถูกตัดเหลือแค่1/4หน้ากระดาษ A4 ไม่ต้องถามว่าใครตัดบอกไม่ได้ ฮะ สิ่งที่เขียนไว้ที่เหลือ1/4หน้ากระดาษ A4 เนี่ยนะก็เขียนไว้หมดอะเอามาจากปัญหาจริงที่คุยมากับบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลาย ครับ
เรื่องของการสอบสวน ถ้าเรื่องการสอบสวนยังอยู่โรงพัก อันนี้ทั้งผมเจอกับตัวเอง ทั้งฟังจากคนมาเล่าให้ฟัง ทั้งเราไปถามเพื่อที่จะเอามายกร่างรัฐธรรมนูญนะผู้กำกับเฮ้ยนายสั่งมาเขาสอบมากันจนกระทั่งถึงจะส่งอัยการได้อยู่แล้วอะผู้กำกับให้เลิกเถอะก็มีแบบเนี้ยใช่ไหมครับแล้วบางทีสืบนะผมคุยกับท่านที่เป็นสืบสวนเลยนะท่านบอกถ้าเกิดสืบกับสอบแยกกันนะผมก็ไม่ทำบรรดาไอ้พวกข้อมูลทั้งหลายไอ้พวกเบาะแสหรือว่าพวกพยานหลักฐานไปส่งสอบทำไมผมต้องส่งล่ะมันเป็นกันซะอย่างนี้ก็เหมือนท่านอัยการปรเมศบอกอะท่านหนึ่งบอกมันต้องแก้สันดานนี่ไงคุณทินอาจจะอยากให้พูดแบบนี้มันต้องแก้สันดานผมไม่ได้อยากให้อาจารย์พูดผมอยากให้อาจารย์พูดในสิ่งที่อาจารย์คิดฮะแต่ขอไม่อยากไม่ผมบอกว่าให้ท่านอัยการปรเมศพูดอย่างนี้เพราะอะไรถ้ามันจะแยกที่แท้จริงนะครับป้องกันเป็นงานป้องกันแบบที่ท่านอัยการปรเมศถามป้องกันคือป้องกันถูกไหมรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานแล้วไปดักตรงปลายสะพานป้องกันมันต้องอยู่ตรงหัวสะพานดิพอมอเตอร์ไซค์มาถึงอย่าขึ้นนี่คือเรียกว่าป้องกันถ้าไปอยู่ตรงปลายสะพานเขาเรียกว่าปราบปรามอะไรที่ไม่จำเป็นต้องปราบปรามป้องกันได้ก็ป้องกันสิเช่นรถขึ้นสะพานเนี้ยไอ้เรื่องปราบปรามเช่นขโมยขโจรมันทำแล้วมันปล้นธนาคารแล้วมันปล้นไอ้ร้านทองแล้วต้องเข้ามาปราบปรามอันนั้นถูกงานป้องกันก็คืองานป้องกันก็แยกไปส่วนหนึ่งงานปราบปรามก็เป็นงานปราบปรามส่วนหนึ่งแต่ทุกวันนี้เขาเอางานป้องกันไปทำเป็นปราบปรามเพื่อที่จะมีผลประโยชน์อะไรเปล่าไม่รู้แล้วถ้ามันจำเป็น2อันนี้ก็จะต้องสนที่กำลังกันเรียกว่าเล่นป้องปรามถูกไหมงานสืบสวนก็ทำไปงานสืบสวนบางทีอาจจะไม่ต้องแต่งเครื่องแบบนะครับเพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีโจรมีขโมยมีผู้ร้ายมีคนทุจริตมีคนประพฤติมิชอบมีคนช่อราชมีคนบังหลวงถูกไหมงานสอบสวนอันที่จริงเนี่ยเอาไปไว้กับคนที่มีความสันทัดในเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรงนะอย่างเช่นหลายประเทศบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องระหว่างรัฐเป็นเรื่องที่รัฐในระดับใหญ่ที่เรียกว่าสหพันธรัฐเช่นอเมริกาต้องเข้ามาดูแลเขาก็จะมีที่เรียกว่า Federal Bureau Investigation คือ FBI เข้ามาดูถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องระดับมลรัฐหรือเป็นเรื่องระดับเมืองตำรวจก็ดูไปแต่ว่าเขาแยกกันเพราะฉะนั้นงานตำรวจอาจจะต้องแยกเป็น4อันถูกไหมโอเคอาจารย์ผมงานตำรวจแยกเป็น4อันใช่ไหมครับผมขอให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube ใน Telvo Digital นะฮะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับยังมีเรื่องของเรือนจำอีกนะฮะนี้ต้องไปขยายความเพิ่มเติมนะครับตำรวจเจอแต่ปัญหาคราวนี้เรือนจำหนักกว่าอีกนะครับผมว่าเจอกันในออนไลน์ครับสำหรับทีวีครับขอบคุณทุกท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันครับออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
พร้อมครับกลับมาถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ 3 ท่านของเราครับอาจารย์ช้างอาจารย์เจตและอาจารย์ปรเมศนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะตอนนี้อยากให้ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับทีมงานที่น่ารักของผมขึ้นโหวตให้หน่อยได้ไหมฮะหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเคยโดนนี่นะฮะตรวจฉี่ด่านบ้านลาดรีดเงินคนละ 5,000 บาทโอ้โหคุณเคยโดนตำรวจรีดไถเงินหรือไม่เคยไม่เคยไม่แน่ใจแต่โหวตของเราบอกได้เลยนะครับผลออกมาเนี่ยอาจารย์ช้างในฐานะตำรวจเนี่ยอาจจะไม่รู้จะเสียใจหรือไม่รู้จะสะเทือนใจหรืออะไร ในมุมผมว่าต้องยอมรับครับมันคือความจริงที่ประชาชนสะท้อนมาเพราะผมเชื่อว่าคนที่ดูรายการถกไม่เถียงเนี่ยมีดูในช่วงเวลานี้จำนวนมากที่ดูสดเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันมีนัยสำคัญถ้าสะท้อนถึงขนาดนี้มันแทบจะเป็นเอกฉันท์แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องไปรีบแก้ไขปรับปรุงอาจารย์ช้างด้วยความเคารพด้วยความเคารพอาจารย์ปรเมศอาจารย์เจตด้วยนะครับเราต้องรีบแก้ไขเรื่องของตำรวจอ่ะมันนานหลาย10 ปีนะฮะมันก็เหมือนจะแก้ไขไม่ได้นะครับเหมือนท่านอาจารย์เจตบอกครับเพราะว่าแก้ไขเนี่ยมันต้องแก้ไขตั้งแต่ต้นน้ำนั่นหมายถึงเราต้องแก้ไขที่ประชาชนนะครับคือถ้าคุณผิดนะครับแล้วคุณไปให้สวยให้อะไรเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการต่อเชื้อไฟมันทำให้ไอ้ปัญหาเนี้ยมันไม่มีทางจะยุติแต่ถ้าสมมุติว่าคุณผิดกฎจราจรเนี้ยคุณยอมรับและจ่ายค่าปรับตามระบบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนนี้ค่าปรับจราจรตำรวจก็มีเขาเรียกว่าอะไรฮะเงินรางวัลนะครับที่จะเป็นส่วนแบ่งอยู่แล้วตามกฎหมายซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ว่าคราวนี้ประชาชนบางทีเนี่ยก็เอาความสะดวกหรือเอาง่ายๆฮะเกิดตัวเองเนี่ยดื่มเหล้านะครับแล้วไปขับรถแล้วเจอตำรวจตั้งด่านถามว่าคุณยอมไหมล่ะให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับให้โดนดำเนินคดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยยอมที่จะจ่าย 5,000อาจารย์ก็เลยมองตัวนี้คือเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนถ้าเราเริ่มที่ประชาชนเราผิดก่อนก็ต้องไม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการและเมื่อวันหนึ่งนะครับที่ตำรวจรู้ว่าประชาชนไม่เอาด้วยกับระบบแบบนี้แล้วประชาชนยอมทำตามกฎหมายไม่มักง่ายที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความสะดวกสบายหรือทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ดำเนินต่อไปเนี่ยตำรวจก็ใจนี้ไม่ได้หรือแม้กระทั่งเรื่องการซื้อขายตำแหน่งนะครับถ้าทุกคนพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมไม่เคยมีความคิดจะเป็นผู้กำกับเลยนะครับและผมเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจคนเดียวในประเทศไทยนะที่เขียนรายงานขอไม่ไปหลักสูตรผู้กำกับใช่2 ปีก่อนใช่ไหมฮะใช่ครับเขาให้อาจารย์ไปเรียนหลักสูตรผู้กำกับแต่อาจารย์ไม่ไปเพราะว่าผมมองว่ามันมีคนหลายๆคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นผู้กำกับไปทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนผมกลับมาก็มาเป็นอาจารย์ช้างเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมไปแล้วผมจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบและไปช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้นถ้าผมเลือกที่จะเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยผมเป็นผู้กำกับก็อาจารย์ช้างผมเป็นในพลเป็นศาสตราจารย์ก็เป็นอาจารย์ช้างเหมือนเดิมจึงไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปผมเอาโควต้าตรงนี้เอางบประมาณที่ประเทศชาติจะต้องเสียให้กับการไปเรียนหลักสูตรผู้กำกับ 3-4 เดือนเนี่ยให้คนอื่นที่เขาอยากเป็นดีกว่าแล้วผมก็เป็นอาจารย์มาสอนหนังสือมาให้ความรู้ประชาชนหรือแม้กระทั่งทำคอนเทนต์อะไรต่างๆยังดีเสียกว่าผมเหลืออายุราชการ12 ปีนะครับ12 ปีเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะวาดฝันถึงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพันเอกพิเศษหรือผู้การก็ยังเป็นได้นะครับหรือบางคนใช้เวลาน้อยกว่านั้นเป็นถึงผบ.ตร.ยังทำมาแล้วแต่ผมเองเนี่ยผมบอก12 ปี8 ปีต่อให้ผมเกษียณพันตำรวจโทผมก็ภูมิใจแล้วที่ผมได้เกิดมาเป็นตำรวจเพราะจริงๆพ่อผมเนี่ยเป็นรปภ.พ่อผมเป็นรปภ.ยามอะครับพูดง่ายๆแล้วมีคนแซวในคอนเทนต์เนี่ยเหมือนยามเลยผมว่าผมเป็นยามแล้วมีคนถามเรื่องทรงผมอาจารย์คือเป็นที่รู้กันว่าอาจารย์ใส่วิกใช่ก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรถูกไหมแต่เพียงมันเป็นเอกลักษณ์ที่คนจำแล้วไงคือเอาแค่ง่ายผมใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วผมใส่หมวกเนี่ยมันกลายเป็นไม่ใช่อาจารย์ช้างไปแล้วมันจะต้องถอดหมวกแล้วเห็นอย่างเงี้ยมันถึงจะรู้ว่าเป็นเรานึกออกไหมฮะแต่ที่เขาแซวว่าผมเป็นยามผมไม่ได้รู้สึกต้อยต่ำเพราะจริงๆว่าพ่อผมก็เป็นยามแล้วถ้าวันนี้ผมจะเป็นยามนะผมขอเป็น Cyber Security เลยนะครับรักษาความปลอดภัยในระบบไซเบอร์ให้พี่น้องประชาชนครับซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องนี้พูดเรื่องโรงเรียนเลยนะครับผมเรียนนี้มีครั้งหนึ่งนะครับรัฐบาลชุดหนึ่งอยากให้ทำหลักสูตรเรียกว่าหลักสูตรต้านโกงหลักสูตรต้านโกงก็ตั้งคนจำนวนหนึ่งมาก็มานั่งคุยกันทีนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสนั่งอยู่ในวงนั้นผมเสนอง่ายๆอย่างนี้ว่าเฮ้ยบังเอิญว่ามีท่านที่เขาเสนอไว้แหละว่ามันควรจะเก็บสถิติไหมเพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนสุจริต
โรงเรียนสุจริตหมายความว่ายังไง เด็กไม่โกง ครูไม่กินอะไรก็ว่าไปนะ ผมบอกเอางี้สิเก็บสถิติเพิ่ม บรรดาโรงเรียนทั้งหลายที่มีคนจบไปคนของโรงเรียนไหนจบไปแล้วโกงมากที่สุดปิดไอ้โรงเรียนนั้นเลย มีคนพูดว่าไงรู้ไหมโทษนะอาจารย์โรงเรียนที่จะถูกปิดโรงเรียนแรกโทษนะ ทุกท่านโรงเรียนเตรียมทหาร ผมไม่ได้ว่านะ เขาพูดงี้เลยฮะ เขาบอกโรงเรียนเตรียมทหาร แล้วโรงเรียนที่จะถูกปิดตามมาเรื่อยๆคือพวกโรงเรียนเหล่าทั้งหลาย ทำไมฮะ บกเรืออากาศตำรวจผมไม่รู้ทำไมอ่ะคุณทินลองทำไหมล่ะผมถามว่าท่านผู้ชมลองทำไหมล่ะลองทำแบบนี้ไหม มันมีเรื่องเล่าเหรออาจารย์มีเรื่องเล่าเหรอ อันนี้ไม่ผมเสนอจริงในที่ประชุม โอเค แต่มีคนในที่ประชุมบอกว่าโรงเรียนแรกที่จะถูกปิด คือโรงเรียนเตรียมทหารเอาเราบอกว่าสิทธิ์เก่าของโรงเรียนไหนนะสิทธิ์เก่าของโรงเรียนไหนมีโกงมากที่สุดเริ่มปิดจากโรงเรียนนั้นไล่เรื่อยมา เสร็จเลย แล้วโรงเรียนไหนโกงลดหลั่นลงมาเรื่อยนะโรงเรียนที่จะไม่ถูกปิดก็คือโรงเรียนที่เราเรียกว่าโรงเรียนสุจริตคือไม่มีลูกศิษย์คนไหนจบออกไปแล้วโกงไม่มีครูคนไหนมีข่าวที่กินอย่างเนี้ยคนเขาบอกว่าโรงเรียนไหนผมถึงได้บอกอันนี้บทสนทนาในที่ประชุมผมไม่ได้ว่าไงผมก็บอกขอโทษทุกท่านมันจะจริงหรือเปล่าถ้าท่านคิดว่าไม่จริงเอาสู้ตำรวจทหารทั้งบกเรืออากาศลุกขึ้นมาด่าผมเลยเยี่ยไอ้สัตว์แม่งเลยย่ำลองดูไหมล่ะใจเย็นใจ ลองดูไหมล่ะ ใจ ทำแบบนี้เลยไหมโรงเรียนไหนช่วงนี้เลยอยู่ช่วงออนไลน์นะเนี่ย ไม่เป็นไรผมจะบอกว่าเอาไหมล่ะลองดูไหมในแบบที่ผมเสนอเนี่ยโรงเรียนไหนมีคนโกงแล้วโกงมากที่สุดปิดไหมมหาวิทยาลัยก็อาจจะโดนนะยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยโดนนะโรงเรียนตำบลเอาไอ้พวกโรงเรียนที่ดังๆทั้งหลายเนี่ยคอนเน็กชันถูกป่ะ วัดคุณภาพ คอนเน็กชันของโรงเรียนอะไรถูกป่ะเซนนั้นเซนนี้เนี่ยคอนเน็กชันถูกไหมเครือนั้นเครือนี้มีคอนเน็กชันเนี่ยไอ้พวกคอนเน็กชันเนี่ยถ้าคนของโรงเรียนคุณออกไปแล้วโกงปิดโรงเรียนนะเอาไหมอาจารย์ปรเมศคิดยังไงกับนี่คืออันนี้นี่มันเริ่มต้นจากก็ดีครับดี จากรากฐานของการศึกษาเลยนะเราวัดคุณภาพใช่ไหมแต่ผมเป็นห่วงมหาลัยโดนมากกว่าเพื่อนจริงป่ะอาจารย์สวพวกราชการมันมาจากมหาลัยทั้งนั้นน่ะแล้วพวกนี้หนักกว่านั้นหนักกว่าที่อาจารย์พูดนะปฏิญาณตนขอโทษนะไม่ได้ว่าท่านปฏิญาณตนต่อพระเจ้าอยู่หัวตอนรับปริญญาน่ะนี่ทรยศเลยนะเห็นไหมหนักนะถ้าอาจารย์เจตเสนอเนี่ยหนักมากแต่ว่าก็เห็นด้วยถ้าจะวัดคุณภาพการศึกษาถ้าจะวัดกันตรงนั้นนะมีคนบอกว่าเอาปะล่ะมาถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะทำไมเราจะต้องตัดถนนไปบ่นการพนันที่เขมรใครทำก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจ power ในการอนุมัติเพื่อให้ทำนั่นแหละผมต้องบอกว่าจะยึดอำนาจหรือจะมาจากการเลือกตั้งพอกันไม่มีใครดีกว่าใครเลย นี่เรากำลังพูดถึงโครงสร้างของประเทศเลยนะฮะไม่ใช่แค่วงการตำรวจอย่างเดียวนะนี่เราก็พูดถึงแบบทุกหย่อมย่าที่เราแตะไปนี่เจอแผลหมดเจอทั้งหมดเลยก็เหมือนที่ผมพูดก่อนเข้ารายการกับคุณทินเนี่ยประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องโครงสร้างครับมันเป็นเพราะระบบเจ้าขุนมูลนายระบบศักดินาแล้วก็ระบบอุปถัมภ์สิ่งที่มันหลอมรวมกันกับความเป็นชาติไทยเราเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นแต่เรียกร้องสิทธิของตัวเองนี่แหละคือคนไทยนี่ก็คือระดับต้นๆนะผมยกตัวอย่างระดับผู้มีการศึกษาขั้นสูงยังมีรักษาการอธิการบดี10 กว่าปี เพราะอะไรถามไม่รู้อาจารย์น่าจะเข้าใจคืออย่างนี้คุณทินอย่างที่เราคุยกันเนี่ยนะครับท่านอัยการปรเมศพูดถูกที่อาจารย์ช้างพูดก็ใช่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องตำรวจหรอกท่านอัยการปรเมศก็บอกมันทุกหย่อมย่าคุณทินจับไปที่กระทรวงไหนนะสมมุตินะคุณทินเอาหินขึ้นมานะหินนี้จะโดนหัวคนโกงปาไปที่ไหนก็แล้วแต่นะโดนหัวคนโกงมันได้ทุกที่อ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ตำรวจไงถึงได้บอกวงการราชการทุกอย่างอย่าบอกว่าวงการศรีกากีเรื่องของเรือนจำนะครับมันไม่ได้เกิดแต่แค่ประเทศไทยหรอกแต่เอาในประเทศไทยเนี่ยนะประสบการณ์บางอย่างนะมีคนมาบอกผมครับเฮ้ยพี่เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกับคนนั้นผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงเคยเล่าให้กูฟังว่าไอ้คนนี้อยู่คุกไม่ใช่เหรอมันได้มีโอกาสออกคุกมาพี่มันออกมาได้ไงวะมันมีวิธีออกผมไม่บอกก็แล้วกันนะเขาบอกผมแต่ผมไม่บอกก็แล้วกันนะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับไปอย่างเงี้ยมาเข้ามาแล้วครับมันถึงออกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กลับเข้าไปเขาได้โอกาสออกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กลับเข้าไปแล้วไม่รู้ว่าจะกลับเข้าไปตอนไหนแต่ว่าเขาเรียกคนที่มาคุยกับผมเนี่ยว่าเฮ้ยพี่เนี่ยผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นเดี๋ยวก่อนนี่มันคือเรือนจำหรือโรงแรมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีการมาพูดกันอยู่ตลอด
ถูกไหมและอย่าลืมนะคุณทินมหากาพย์ใหญ่ยิ่งของการที่ไม่ได้อยู่เรือนจำอย่างเช่นคุณทักษิณเนี่ยทำไมมันเกิดได้อะแล้วถ้ามันเกิดได้กับคุณทักษิณทำไมมันเกิดกับคนอื่นไม่ได้อะคุณทักษิณเป็นคนเดียวในประเทศนี้ที่มีเงินมากมายมหาศาลเหรอแล้วต้องเอาเงินมากมายมหาศาลไปกองเหรอคุณทักษิณเอาเงินแบกไปให้ใคร10,000 ล้านเหรอเปล่าจำเป็นต้องมีเงิน10,000 ล้านเหรอถึงจะทำอะไรพวกนี้ได้ในเมื่อถ้าคนลงรับเงินแล้วเนี่ยนะมันก็จะเกิดปัญหาตรงนี้แหละจริงเราอาจจะมานั่งคุยกันว่าเราก็ให้เงินเจ้าหน้าที่เยอะๆสิเราก็อย่าไปให้เขาจำกัดจำเขี่ยสิอันนี้มีส่วน เช่นคุณถามความรับผิดชอบของข้าราชการมากมายมหาศาลเนี่ยนะคุณดูแลเขายังไงผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่คัดค้านเรื่องของการรวมไอ้พวกกองทุนที่ดูแลเรื่องของสาธารณสุขหรือดูแลเรื่องสุขภาพทั้งหลายว่ารวมมันเป็นกองทุนเดียวกันเลยคนไทย40 กว่าล้านคนที่บอกว่าได้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแลสปสชเนี่ยนะก็รวมกับไอ้ที่เป็นประกันสังคมด้วยแล้วก็รวมกับข้าราชการด้วยคนที่ไม่ได้ทำงานทำการไม่ได้จ่ายสมทบเนี่ยคุณก็ได้ขั้นต้นสิครับคนจ่ายสมทบก็ต้องได้ดีกว่าแล้วข้าราชการเนี่ยเขายอมลำบากลำบนเขายอมอดทนเขายอมที่จะแบกรับภาระของคนทั้งหลายพ่อแม่เขาคุณก็ไม่ดูแลคู่สมรสเขาคุณก็ไม่ช่วยเหลือลูกเต้าเขาคุณก็ไม่อุปการะแล้วคุณยังมาถามอีกว่าให้เขาซื่อสัตย์สุจริตให้เขาจำเป็นที่จะต้องทำดีทำงามอะไรเงี้ยนึกออกไหมว่ามันต้องเคลื่อนทั้งองค์คาพยพแล้วเวลาปรับต้องปรับโครงสร้างทั้งหมดแล้วอย่างที่อาจารย์ช้างบอกอะต้องเห็นคนเป็นคนและอย่าไปให้ใครแบกภาระมากกว่าสิตำรวจต้องดีสิแล้วประชาชนทำไมไม่ดีล่ะทหารต้องทำสิแล้วทำไมราษฎรทั่วไปไม่ทำอ่ะแม่ค้าทำแบบนี้ได้ไงแล้วไอ้พวกสสทำไมทำได้ล่ะเนี่ยนึกออกไหมมันถึงต้องเคลื่อนทั้งหมดผมถึงได้บอกตั้งแต่แรกที่คุณทินถามผมไงว่ากระบวนการยุติธรรมอยู่ที่พวกเราอาจารย์ปรเมศว์จะเสริมอะไรตรงนี้หมายโดยเฉพาะกรณีของที่ออกมาเรือนจำเนี่ยที่อย่างนี้ นี่เป็นประเด็นนี่ใหญ่มากนะอาจารย์ผมว่าคุณทีนเกิดไม่ทันเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยโอเคผมเกิดไม่ทันแต่อาจารย์ช่วยให้ความรู้ผมหน่อยฮะ40 กว่าปีที่ผ่านมาถ้าเราไปดูคดีเรื่องหนึ่งนะคดีฆ่ากันคนที่ออกมาฆ่าเป็นเพชฌฆาตเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดตราดยังรับจ้างฆ่าคนได้นะแล้วออกมาก็ไปยิงเขาตายยิงตายเสร็จรุ่งเช้ากลับพยานยืนยันว่าไอ้เนี่ยแต่เรือนจำบอกอยู่ในเรือนจำเคยได้ยินไหมเรื่องอย่างเงี้ยนี่คือเมื่อ40 ปีที่แล้ว40 ปีที่แล้วผมยังจำได้ไม่มีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอฮะเรือนจำที่ตราดไกลปืนเที่ยงหน่อยตรงที่ตราดเลยมันไม่ใช่เพิ่งมีวันนี้มันมีมาก่อนหน้านี้แล้วทำไมเราต้องมีเขาบินเพราะเขาบินมันสั่งโอนส่งยากันในเรือนจำส่งโทรศัพท์เครื่องเนี่ย30,000เข้าเรือนจำนะ30,000จำคุณชูวิทย์ได้ไหมขออนุญาตเอ่ยนามท่านข้าวผัดห่อละ5,000ได้ยินยังทันไหมของพี่ชูวิทย์ทันเห็นไหมคือแล้วเราจะพูดยังไงล่ะวันนี้แล้ววันนี้พอเกิดเรื่องของในเรือนจำขึ้นมามีคนถามตลอดคุณทักษิณมีทุกอย่างครบอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เขาบอกว่ามีทั้งเดี๋ยวก่อนนะฮะข้อมูลคืออะไรมีทั้งแอร์นะอาจารย์ชัยมีแอร์ไมโครเวฟมีกาน้ำมีดเมิดมีครบมีถุงยางอนามัยด้วยนะฮะอยู่ตรงไหนอะครับที่จะให้ผมอ่านเต็มๆครับคุณทินเอาอย่างนี้ง่ายๆไหมครับนึงเอาอย่างนี้ง่ายๆมหาไม่เจออยู่ในห้องลับโอเคหน้า3ง่ายไหมข้อมูลนะให้สื่อมวลชนเข้าดูเรือนจำหน่อยดีไหมอย่างนี้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวฟังงี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอัปเดตกันนิดนึง เรื่องราวฉาวเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมราชทัณฑ์ตัดสินใจบุกจู่โจมเข้าตรวจค้นแดน8ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งปกติเป็นแดนความมั่นคงสูงนะฮะสำหรับขังนักโทษคดีสำคัญแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ไปพบกลับไม่ใช่สภาพห้องขังที่เคร่งครัดตามระเบียบกลับไปเจอห้องใต้บันไดเป็นห้องลับใต้บันไดคุณผู้ชมว้าวห้องลับใต้บันไดที่ถูกดัดแปลงต่อเติมเพื่อหลบเลี่ยงสายตาภายในห้องนั้นถูกเนรมิตให้กลายเป็นเซฟเฮาส์ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับ VIP ทั้งเครื่องปรับอากาศก็คือแอร์ตู้เย็นไมโครเวฟและสินค้าแบรนด์เนมจำนวนมากสินค้าแบรนด์เนมด้วยเหรอซึ่งเป็นของต้องห้ามเด็ดขาดในเรือนจำถูกต้องไหมฮะอาจารย์ช้างแต่กลับมีไว้บริการกลุ่มผู้ต้องขังทุนจีนสีเทาอย่างครบครันคุณผู้ชมน่าตกใจฮะสิ่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสังคมที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องข้าวของเครื่องใช้แต่คือการนำนางแบบสาวชาวต่างชาติเข้ามาให้บริการทางเพศก็คือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องขัง
ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานที่ชุดจับกุมตรวจพบในที่เกิดเหตุ อย่างนี้มันมี2 ข่าวออกมาบอกว่าไปพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว แต่อีกข่าวหนึ่งบอกว่าไปพบถุงยางอนามัย แต่ยังไม่ได้ใช้ เป็นกล่อง มันแยก เขา กัน บ อ อก ยู่ ว่า บ้าง ไม่รู้อะฮะ อาจจะเจอทั้ง 2 อย่าง ถูกต้อง อาจจะเจอทั้งสองอย่าง ที่ยังไม่ได้ใช้และที่ใช้แล้ว ใช่ เพราะว่าที่ใช้แล้วคือมีคราบ แต่เขาบอกว่ามีนางแบบสาวเป็นชาวต่างชาติเข้าไปอยู่ในนั้น อืม ไปอยู่กับนักโทษ คงไปนั่งคุยกัน ค่าตัว ปรับ เจ็ด ทุก หลัก กัน เลย ค่าตัว7 หลักอ่า ล้านหนึ่งนี่เอามา อัน นั่ นี้ งคุย อันนี้ ไหม อันนี้คือตามแหล่งข่าวที่เขารายงาน นี่ไง ข่าวกันมานะครับ แต่ก็ไม่ได้ปรักปรำนะ แต่ว่าสิ่งของต้องห้ามมันมีอยู่แล้วแหละ ครับ นะฮะเขาบอกทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าสถานที่ราชการแห่งนี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแหล่งมั่วสุมฮาเร็มในคุกมีของมีคมด้วย ซึ่งมันห้ามมี ใช่ ถูกต้องไหมครับ โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่ม รู้เห็นเป็นใจเปิดทางให้สรุปมันก็ต้องมีแหละครับไม่งั้นมันทำไปไม่ได้ คุณทินมันก่อสร้างได้ยังไงสถานที่แบบนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆเดี๋ยวเอามันเนรมิตแล้ววางตุ๊บได้เลยนะไอ้นี่มันไม่ใช่ว่าหนุมานอมพระพลาไว้ในปากแล้วเอาพระพลาไปวางไว้อีกที่ได้เลยนะครับ มันต้องก่อสร้างมานานแค่ไหนถึงจะได้ที่แบบนี้มา คือสถานที่เนี่ยมันจะต้องมีความปลอดภัยสูง อืม แล้วจะต้องไม่มีที่รับหูรับ ถูก ตา ต้อง ในเรือนจำนะคุณทินจะถ่ายทุกข์เนี่ยยังมองเห็นกันเลย ใช่ ไม่มีคำว่าที่รับตานะค อ่ะ รับ ผมเคยเข้าไปเยี่ยมหลาย ฉะนั้นนะ หลาย คุณ เรือน ทิ จำ ผมเสนอ 3 อย่างนะ ในเรื่องนี้นะหนึ่งเปิดเรือนจำทุกเรือนจำให้สื่อมวลชนเข้าไปดู จะได้รู้กันไงว่าเรือนจำบ้านนี้เมืองนี้มันมีแบบนี้อีกกี่ที่ 2 บรรดานักโทษจีนทั้งหลายนะส่งกลับประเทศจีนไปทำความร่วมมือกับประเทศจีนเลยส่งกลับประเทศจีน ให้ ไป เขาจัดการไป ให้เขาจัดการไป ซึ่ง ไอ้พวกจีน พวก เอา จีน จีน เทา ทำอะไร เนี่ย เนี่ย มันไม่อยากกลับบ้านมันนะ นี่ใช่ใช่ ส่งมันกลับ ก็กลับไปเมื่อไหร่ ความร่วมมือกับ ประหาร จีน ชีวิต เลยถูกต้องมันโดนประหารชีวิตไปซะ มันส่งได้อยู่แล้วอาจารย์เพราะ มันส่งได้ มันได้ไหมอาจารย์ ได้เพราะปกติเนี่ยบางทีต่างชาตินะที่เขาโดนเนี่ยพวกออสเตรเลียพวกอังกฤษเนี่ยเขาจะมีญาติของเขาเนี่ยขอให้เราส่งผู้ต้องขังที่ตัดสินแล้ว กลับไปบังคับโทษที่นู่น ใช่เอาเถอะ ก็เหมือน ส่ง กัน ไปเลย เราส่งก็ได้ จีน โอเค ทั้งหมดทำความร่วมมือกับประเทศจีนเลยจีนทั้งหมดขอส่งกลับประเทศจีน ตอนนี้ความสัมพันธ์กับเรากับจีนก็ดี แล้ว นะ ถ้า ดี เกิด ม ประเทศ ลยคบ ไหนลุกขึ้นมาบอกว่าสิทธิมนุษยชน มนุษยธรรมไม่มีเราก็บอกเอาอย่างนี้ ประเทศไหนที่แสดงความคิดเห็นมาแบบนี้นะกูจะส่งให้มึงมึงลองแสดงสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมให้กู อันนี้น่า ดูดิ คิดอีกอย่างนะไอ้พวกจีนเทาเนี่ยมันไม่อยากกลับประเทศมันไม่พอนะมันน่ะอยากไปกัมพูชา อืม แล้วคิดดูขนาดไทยเนี่ยทำได้ถึงขนาดนี้ถ้าส่งพวกมันไปกัมพูชา ก็คนที่แล้วมันก็ร้อง มันจะสบาย ศลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย ใช่ มาร้องศาลนี้ผมขอกลับกัมพูชาไม่กลับจีน อ่า แล้วจริงๆนะอาจารย์เจตพูดเลยนะถ้าแก้ปัญหาสแกมเมอร์นี่แหละวิธีแก้ ส่งกลับไปที่จีนเลย จีนจะไม่กล้ามาเมืองไทยเลยพวกสแกมเมอร์เนี่ย ใช่ ส่งกลับนะ ส่งหมดอะ กลับไม่กล้าเข้ามา นี่มันลุกลามไปถึงเรือนจำเลยนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเรื่องนี้โอ้โหท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนี่คือ แสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งเลยนะฮะแล้วก็สั่งการเด็ดขาดเลยนะขั้นเด็ดขาดนำไปสู่การสั่งย้ายด่วน ผู้บัญชาการเรือนจำกรุงเทพพิเศษนะฮะก็คือคุณมานพชมชื่นนี่เป็นข่าวแล้วนะครับให้พ้นจากหน้าที่และให้ไปปฏิบัติราชการที่กรมราชทัณฑ์แทนก็คือเหมือนย้ายเข้ากรุก่อน เหมือนตำรวจเข้าสปก อะไรประมาณนั้น คุณ พร้อม ทิน ตั้งคณะกรรมการอะไรนะตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีก 14 คนด้วย เพื่อขยายผลหาผู้รับผิดชอบตัวจริงที่ปล่อยปละละเลยในเหตุการณ์เช่นนี้ อันนี้มันเป็นภัยพิบัติอันใหญ่หลวงของความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาชาวโลก และนักลงทุนที่อาจจะมองว่ากฎหมายที่ประเทศไทยมันเป็นแค่ตัวหนังสือบนกระดาษเท่านั้น ทุกอย่างสามารถซื้อได้ด้วยเงิน อันนี้มันเรื่องใหญ่มากนะฮะ ถูกต้อง อันนี้ที่บอกย้ายเข้ากรุเนี่ยนะที่มันแก้ปัญหาตำรวจไม่ได้ก็เรื่องเนี้ยพอมีเรื่องปั๊บบ่อนปั๊บย้ายไปประจำ แต่เขาก็จะบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบสอบสวน เพื่อค้นหาข้อเท็จจริงก่อนใช้เวลาเท่าไหร่ 30 วัน แล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิม ไม่รู้ คุณจริง มันเป็นเรื่องอย่างนี้จริง ข้อสารที่ผมจะเสนอเนี่ยก็คือว่าหลายประเทศเขามีกระบวนการในการพิจารณาคดีโดยเร่งด่วน ในกรณีที่เป็นคดีอุกชะกันหรือว่าคดีสำคัญ คดีแบบนี้ถือเป็นคดีสำคัญ ต้องพิจารณาโดยเร่งด่วน อย่าไปทำแบบงุมๆหยิมๆแบบนี้ ราษฎรบางทีเวลาทำผิดเนี่ยนะครับ โอ้โหเอาเป็น คุณเอาไปขังไว้ก่อน คุณไม่ให้ประกันตัวอะไรพวกเนี้ยคุณต้องเอาคนเหล่านี้ไปขังไว้ก่อน ไม่ให้ประกันตัว เพราะไม่อย่างนั้นคนเหล่านี้พอไปย้ายที่เรียกว่าย้ายเข้ากรุนี่นะโทรศัพท์ยังโทรศัพท์ได้ถูกไหมข่มขู่คนยังทำได้นะ วิ่งเต้นยังทำเป็นนะ ทุกสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถูก คุณต้องเอาไปอยู่ในที่จำขังเหมือนราษฎรแล้วคุณก็ต้องห้ามประกันแล้ว คุณต้องดำเนินกระบวนพิจารณาโดยเร็ว
แบบเร่งรีบ 30 วันมันนานบางทีผมไม่รู้นะว่ากี่วันนะ คืออย่างที่อาจารย์เจตพูดนะ ผมยังมานั่งแล้วทุกคนก็รู้ว่าเดี๋ยวก็กลับที่เดิม จะมาเป็นพยานไหมลูกน้องจะมาเป็นไหม ไม่หรอก ไม่ เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีก กลับที่เดิมเดี๋ยวก็ ถ้าย้ายปั๊บขาดไปอยู่ที่อื่นเลยได้ไหมอย่างนั้นล่ะ คุณทินผมเดินเล่นอยู่นะ ผมไปหยิบของจากบ้านคุณทินนะ คุณทินไปบอกตำรวจนะตำรวจก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะจัดการเจตให้นะวันต่อมาผมเผาบ้านคุณเลย ก็ผมยังเดินอยู่อ่ะมึงมีอะไรไม่ดีเหรอ เห็นไหม กูขอของบ้านมึงนิดๆหน่อยๆไม่ให้ใช่ไหมกูเผาบ้านแม่งเลยดีไหมอย่างเงี้ย โอเค นี่คือแบบคุยกันเล่นๆนะแต่ไอเวลาทำมันทำกันจริงนะ โหดเหมือน ไอ กัน คน นะ พวกนี้มันทำจริงคุณทินคิดดูมันทำเรื่องอย่างนี้ได้ทำไมฆ่าคนสองคนมันจะทำไม่ได้คนพวกเนี้ย น่าคิดนะอาจารย์ชาติเดี๋ยวผมขอข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะได้ครบถ้วนนะครับล่าสุดเองนะฮะท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านก็ให้ข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับท่านบอกว่าได้ประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงยุติธรรมและรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์รวมถึงคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้นโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีเจ้าหน้าที่ประมาณ300 คนนะครับขณะที่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะมีผู้ต้องขังจีน ผู้ต้องขังชาวจีนเนี่ย200 คนนะครับที่มาจากหลายส่วนเบื้องต้นมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีตามที่ปรากฏเป็นข่าว2 คนซึ่งรู้ตัวแล้วนะครับเป็นผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลโดยในวันพรุ่งนี้จะเข้าไปดูรายละเอียดหากเปิดเผยประเด็นใดให้สื่อมวลชนทราบได้ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปทั้งเรื่องของผู้ต้องขังคดีใดและอยู่ในแดนใดส่วนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเกิดเหตุมีทั้งหมด7 คนด้วยกัน7 คนนะฮะตั้งแต่ประตูไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุเป็นห้องผู้คุมซึ่งมีการดัดแปลงสภาพห้องโดยมีประตูกั้นลักษณะเหมือนห้องรับรองส่วนห้องผบ.เรือนจำอยู่ชั้นบนและก่อนหน้านี้มันมีข่าวบอกว่าวิธีการนำพาหญิงสาวเข้าไปเนี่ยไปผ่านห้องของผบ.เรือนจำที่อยู่ชั้น2เข้าไปนะฮะโดยไม่ต้องไปผ่านช่องทางที่ปกติที่เขาเข้าไปผู้สื่อข่าวสอบถามถึงหลักฐานภาพกล้องวงจรปิดโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดกู้ได้เป็นบางส่วนและบางส่วนถูกลบไปซึ่งมีพยานหลักฐานพอสมควรและพบว่ามีผู้ต้องขังเดินอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเนี่ยส่วนเจ้าหน้าที่ใครที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับผิดชอบเป็นส่วนๆไปผู้สื่อข่าวก็สอบถามถึงกรณีข้อมูลกลุ่มนางแบบใช้เส้นทางลับผ่านห้องผบ.เรือนจำใช่หรือไม่รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าไม่ใช่ห้องผบ.เรือนจำส่วนการเดินเข้าไปเป็นเส้นทางปกติไม่ใช่เส้นทางลับ ซึ่งหญิงสาวเป็นชาวจีน2 คนเป็นบุคคลภายนอกไม่ใช่ผู้ต้องขังคาดว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องจึงสามารถพาไปจุดนั้นได้เป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าอาคาร เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผมอยากจะหัวเราะคาดว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องคาดอีกเหรอ โอเคอันนี้เป็นคำอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีคุณผู้ชมเอางี้เอาให้จบก่อนโอเคแหมผมเสียศูนย์เลยเอาใหม่คาดว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องจึงสามารถพาไปถึงจุดนั้นได้เป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าอาคารของเจ้าหน้าที่แต่ขอดูรายละเอียดก่อนยอมรับว่าเรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียต่อหน่วยงานอย่างมากอันนี้ผมเติมนะฮะมากที่สุดครับ รัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ชั้นล่างเกิดเหตุช่วงกลางวันส่วนที่อ้างว่าไปเยี่ยมญาตินั้นไม่ใช่พื้นที่ที่เปิดเยี่ยมซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจมได้สอบปากคำหญิงสาวไปเบื้องต้นแล้วให้การว่ามาพบเจ้าหน้าที่ตรงจุดนั้นเชื่อว่าหญิงสาวเต็มใจเข้ามาทำพฤติการนี้แต่เขาปฏิเสธโดยได้ถ่ายภาพทำประวัติดูข้อมูลพาสปอร์ตแล้วครับแต่มีถุงยางอนามัยครับแต่ผมไม่รู้ถุงยางอนามัยเขาเอามาสงสัยเตรียมเล่นสงกรานต์เปล่าปีหน้า คุณทินครับเคยเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังในเรือนจำไหมครับผมอันนี้ ไม่ใช่ไปดูงานนะไปเยี่ยมใคร ผมไปผมเคยไปครั้งหนึ่งลุงท่านหนึ่งไปแต่ว่าคือไม่ได้เข้าไปข้างในคือโอ้โหมัน เอาว่า ต้องไปลงชื่อ จะได้คุย ไปนั่งรอข้างหน้าเสร็จปุ๊บเขาเลยจะเล่นเป็นรอบๆเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเข้าไปในเปิดประตูเข้าไปแล้วก็จะเป็นเก้าอี้เรียงตับแล้วก็เป็นตู้กระจก ใช่ครับ กระจกกั้นฝั่งนี้แล้วกระจกกั้นฝั่งเขาด้วยนะ เราใช้วิธี โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์กัน เราต้องแบบว่าครับลุงยังไงนะครับอ๋อครับแล้วก็จะเห็นหน้า ใช่ แต่ตอนอยู่คนละฝั่ง ใช่ ครับ นี่คือ นั่นคือวิธีการ นี่คือระเบียบ ใช่ครับ ในการเยี่ยมปกติ ใช่ครับ แล้วคิดดูไอ้เรื่องนี้มันคือมัน ไม่ปกติ คนละเรื่องกันเลยมัน ใช่ โคตรจะพิเศษนะฮะ คือประเด็นผมเนี่ย VVIP ผม มากๆ สนใจตรงนี้นะ อะไรฮะ ห้องเนี้ยมันทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ อืม
ใช่ มันจะทำเฉพาะจีนเหรอ ทำเพื่ออะไร ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ของการขังคนดังๆเนี่ยนะ ไม่ว่าอดีตตำรวจที่เกี่ยวกับข้องหลายเรื่องแล้วกันนะ ปราบ เขา เพช ก็ ร เขาก็บอกว่ามันมีมานานแล้ว อย่างนี้เหรอ คือมีมานานแล้ว แล้วจะ คือ ไม่รู้กันเหรอครับ รู้ถ้าจะเอาย้ายเนี่ยนะให้มันโปร่งใสต้องย้ายหมดเรือนจำเลย เดี๋ยวอาจารย์ มัน ผม ไม่ จะ ใช่ ใคร แค่ จะ นั้น ทำงานแล้ว ท่านปรเมศ ไม่ มันไม่ เป ใช่ ลี่ยน แค่ ทั้ นั้น งชุดเลย มันไม่ใช่แค่นั้นคุณทิน ยังไง ไอ้ที่บอกว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ในขณะมันไม่ใช่7 คน ในขณะที่เกิดเหตุต้องแบบท่านอัยการปรเมศบอก ในขณะที่เกิดเหตุคือขนอิฐเข้าไป เอาทรายเข้าไป ก่ออิฐถือปูนขึ้นมาเอาเหล็กเส้นไปวาง ไปบังไว้เนี่ย ฉาบโน่นฉาบนี่ นี่เกี่ยวข้อง จนระทั่ หมดเลย เอ้า คุณทิน ผมเดินไปหลังบ้านคุณทิน หยิบจานเอาข้าวมาใส่นั่งทานอาหาร โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนอะไรในบ้านไม่ได้รับเชิญจากคุณทินเนี่ย คนที่บ้านคุณทินไม่เห็นเลยเหรอ สอบได้ไหมผมถามว่าสอบได้ไหม เออ ก็ไปดูเลยมีงบประมาณปรับปรุงตรงนี้เมื่อไหร่ เออ ถ้ามันไม่มีมันก็สร้างโดยพละการ ต้อง อาจารย์นี่เรื่องใหญ่ นี่ใหญ่ ใหญ่ มาก ใหญ่สิ ใหญ่มาก เพราะจะใหญ่กว่านี้อีกเพราะมีคนสงสัยว่านักโทษพิเศษอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า หรือนักโทษพิเศษได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้ด้วยไหม ถูกต้อง ถึงได้บอกต้องเปิดทุกเรือนจำ เพราะมันมีข่าวออกมาท่านเห็นไหมมีข่าวมา นักโทษชั้นดีไข่ต้ม2 ฟองกาแฟดำ1 แก้วตอนเช้า อืม ไปดูสิ มันคือมีข่าวเป็นระยะออกมา ใช่ อย่างนี้คุณผู้ชมผมขอเคลียร์นิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าที่ผมไปเรือนจำนี่คือไปเยี่ยมใครไปเยี่ยมแขกรับเชิญในรายการ ท่านหนึ่งแล้วกันผมไม่ขอสงวนเพราะว่าตอนนี้เขาก็เคลียร์ของเขาตัวเขาไปแล้วนะครับ ครับ แล้วก็ได้ไปพูดคุย หลายๆคนจะเข้าใจว่าผมไปเยี่ยม ชอบ ญาติเลยไม่ใช่ ไม่อยากให้ใช้คำนี้เลยเคลียร์ของเขาไปแล้วแต่เคลียร์เสร็จแล้วผมจะเป็นรัฐมนตรีคราวหน้านะ ไม่ อย่างนี้คุณทินคือมันจะมีคนจำนวนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นทนายความ ครับ นะครับอาจารย์ช้างรู้เป็นอย่างดีท่านอัยการปรเมศรู้เป็นอย่างดี อาจจะได้เข้าไปในพื้นที่ที่แตกต่างกับคนเยี่ยม เพราะอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันนะครับอาจจะมีเอกสารบางอย่างที่จะต้องให้มีการลงนามมีอะไร เพราะฉะนั้นพื้นที่ของทนายความเนี่ยนะถ้าเราไม่พูดถึงคนที่ทำงานภาครัฐ เช่นตำรวจเช่นอัยการเนี่ยนะครับ ก็จะมีทนายความที่จะได้เข้าไปในพื้นที่ที่มันมากไปกว่าพื้นที่ที่คนที่เป็นราษฎรทั่วไปหรือเป็นคนไปเยี่ยมเนี่ยจะได้เข้าไป แต่ถ้าสมมุตินะว่ามันผ่านคนเหล่านี้ก็ต้องไปตามเช็คดู ว่ามันมีทนายความที่เป็นทนายโจรที่ทำงานให้พวกจีนเทาพวกจีนดำแล้วดำเนินการเรื่องเหล่านี้หรือไม่ อันนี้น่าสนใจครับ อาจารย์ เพราะว่า เสริมหน่อยครับ เราต้องดูว่ากรณีผู้ต้องขังที่เป็นจีนเทาเนี่ยทนายความที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยมีกี่คน หรือเป็นแค่คน2 คนแต่ดูแลว่าความคดีจีนเทาทั้งหมด อันนี้ตรวจสอบได้หมด เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องยาวนะ ใช่ แต่เรื่องใหญ่นี่คือหลายคนก็บอกมันมีคุณผู้ชมบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าพอเวลาผ่านไป เดี๋ยวเรื่องก็เงียบ ลืมไม่ใช่แค่กรณีของเรือนจำอย่างเดียวนะฮะ ครับ กรณีทุกเรื่องเนี่ยอย่างของกรณีตำรวจเองก็ตามโอเค เราฮือฮาว่าสุดท้ายปุ๊บเดี๋ยวเวลาผ่านไป เดี๋ยวเรื่องก็เงียบเพราะมันจะมีเรื่องใหม่ขึ้นมา ใช่ เรื่องใหม่ขึ้นมา แล้วเรื่องนี้ก็ ครับ ค่อยๆมาลายหาย ครับ ไปเงียบ ก็อย่างที่ผมบอกเราไม่เคยตามปลายน้ำเลย เราเล่นแต่ต้นน้ำพอส่งเข้ากระบวนการเสร็จก็จบ ครับ เห็นไหมพอมันจบเราก็ไม่เห็นว่าบาปบุญคุณโทษที่คุณทำเอาไว้เป็นยังไง เรามารู้อีกทีเนี่ยจำนำข้าวอภัยโทษแล้ว อืม ถูกไหมวันนี้หน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมนะหน้าที่ท่านและสื่อมวลชน ต้องพยายามบอกว่ามัน ทำไม เป็น อภัยโทษได้หลายรอบเหลือเกิน นั่นน่ะอันนี้เราต้องเคยเห็นไหมอาจารย์เจตบอกต้องปฏิรูปทุกหย่อมย่าต้องมานั่งนึกกันว่าจะควรจะทำอย่างไร เพราะวันนี้ที่ผมไม่ได้ว่าผู้สื่อข่าวนะ แต่ผมเห็นอยู่เรื่องหนึ่งคือว่าบางทีผู้สื่อข่าวใส่ความเห็นลงไปในข่าว จนไม่เป็นข่าว ไม่ใช่รายการทอล์กแบบนี้ ถ้ารายการทอล์กแบบนี้พูดได้ แต่ถ้ารายการอ่านข่าวเนี่ยโมโหเดี๋ยวนี้ขยี้กัน ขยี้ประเด็นเดียวนะคอมเมนต์ขยี้มันรอดจะชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยผมต้องปิดไม่ได้รังเกียจนะแต่ผมต้องปิด อยากให้ทุกช่องเคารพสิทธิของประชาชน อย่าไปเสี่ยมเขาสอนเขา แต่ถ้าคุณจะใส่ความเห็นมาทำแบบทีนเนี่ยถูก ทอล์กแต่ความเห็นของผมคือผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกหรือผิด ก็เหมือนกันเรา นานๆที เรา ใช่ เสนอความจริงว่าเป็นอย่างนี้ที่เหลือประชาชนต้องคิดเอ ใช่ ง
เห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยอาจารย์เจตไหมเห็นด้วยอาจารย์ช้างอาจารย์กำลังโดนด่าตั้งหลายดอกนั่นแหละ หรือไม่ก็ต้องแจ้งคุณถิ่นเช่น อะไรคือความจริง อืม คือมันพิสูจน์มาแล้วอันนี้คือความจริง อะไรคือข้อเท็จจริง ยังมีโอกาสที่ต้องไปพิสูจน์ ครับ นะครับ ว่ามันตกลงจริงหรือเท็จมากกว่ากัน หรือเท็จหมดจริงหมดก็ว่าไป อะไรคือความคิดเห็น เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมคือความคิดเห็นของผม ครับ ก็ใช่เวลาผมจะแสดงความ แต่ เห็นก็จะพูด คน ก่อ จำนวนหนึ่งเนี่ยพูดปนกันไปหมด จนกระทั่งไม่รู้แล้วว่าอะไรความจริงอะไรข้อเท็จจริงอะไรความเห็นของคุณ แล้วคนจำนวนหนึ่งมักจะแสดงตนเป็นผู้รู้ จากการอ่านมาจากของผู้อื่น เพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนงงงวย แล้วถ้ามันมีแบบที่ท่านอัยการปรเมศบอกนะ มันจะแยกคนที่เป็นผู้สื่อข่าวที่เป็นอาชีพผู้สื่อข่าว ออกจากผู้สื่อข่าวสมัครเล่นซึ่งเราไปห้ามใครไม่ได้ เขาอยากจะนำเสนอในโลกออนไลน์ก็ทำไป เขาอยากจะบอกกับใครก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเรามีวิธีแยกน้ำแบบนี้คุณจะเห็นครับว่าน้ำไหนคือน้ำมืออาชีพที่จะต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกรอบในการกำหนดในการทำหน้าที่ น้ำไหนที่คุณจะทำอะไรก็ทำไป คุณก็จะได้รู้อ๋อนี่มันเป็นน้ำจากที่นี่นะ เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง น้ำจากที่นี่มีความน่าเชื่อถือสูงหน่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ทำนะ สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเราต้องช่วยกันทั้งสังคมนะครับ มันก็ย้อนกลับมาจริงๆมันคือเป็นคนละเรื่องเดียวกันอ่ะสุดท้ายมันก็คือกลับมาย้อนกลับมาก็คือว่าเราอยากจะให้สังคมมันแข็งแรง มันก็เริ่มต้นที่ตัวเรา ใช่ อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่มันสิ่งที่ปฏิบัติที่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้ผมไปเรียนอยู่ เชื่อไหมฮะว่าป้าย stop sign อะป้ายหยุดอะอาจารย์ตีสองเนี่ยป้ายหยุดอะขับมาปื๊ด ต้องหยุด นะฮะต่อให้แบบเงียบไม่มีใครหยุดแล้วเพื่อนชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งทุกคนเราจะปฏิบัติอย่างเงี้ยนึกออก ข ว่า องเรากลางวันก็ไม่หยุด ท่านยกมาเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงมันยกมา ผมบอกอาจารย์จันเจ็บครับ ถ้าเราพูดถึงผู้สื่อข่าวในการทำรายการเนี่ยขึ้นข้างล่างหน่อยได้ไหมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เหมือนรายการผีเนี่ย เหมือนรายการทีวีคุณทินถามวันนี้เลยถามของรายการเลย ว่า ตอบหน่อยสิครับว่าป้ายหยุดต้องทำยังไง เอาในประเทศนี้ก็มีนะป้ายหยุดถามว่าป้ายหยุดต้องทำไง หยุดเนี่ยอาจารย์ ไม่ Stop บรรลามไปถึงอะไรไหมฮะตอนนี้เวลาขับผ่านสัญญาณไฟเนี่ยตามแยกเนี่ยเพราะเรารู้ไงคนไทยไม่หยุด ไม่หยุด ไอเราเนี่ยไฟเขียวเราไม่กล้าไป เราต้องมองซ้ายทีขวาทีก่อนมันจะมีใครแม่ง follow ตามมากับไอสั ใช่ ญญาณ ขนาดเราไฟเขียวเราถูกเรายังโดนโอ้โห ต้องรอดูก่อน มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นหลายครั้ง ถูก ถึงเรื่องของไฟแดงไฟ เรา ขียว เห็นเยอะมาก ใช่ แล้วคู่กรณีเนี่ยฝ่าไฟแดงแต่ไอ้คนที่ประสบเหตุเนี่ยคือคนที่ขับมาดีๆเยอะมาก ผมว่าเรามาถึงจุดที่ว่ามันต้องสังคายนาทั้งทุก ทั้งประเทศอะทั้งระบบทุกเรื่อง อ่ะจริงๆถ้าไม่งั้นเราคิดไหมฮะว่าวันเนี้ยมันจะมีเรื่องเรือนจำเกิดขึ้นมา อย่างเงี้ยทั้งที่โอเค อาจารย์ปรเมศเองอาจารย์ท่านเองหรืออาจารย์เจตเนี่ยก็อาจจะบอกเฮ้ยเราก็เคยได้ยินเรื่องเล่าแหละว่ามันจะเป็นอย่างนี้เลยแต่วันเนี้ยมันคือเป็นสิ่งที่มันถูกเปิดเผยออกมาแบบ ครับ โจ่งแจ้งชัดเจน แล้วทำไมมันเพิ่งมาเปิดในช่วงนี้ทำไมมันเพิ่งออกมาเปิดมาแบบนี้ มันก็มีทฤษฎีต่างๆเนาะใช่ไหมครับว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าถูกวางยาเล่นงานนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะแบบแฉออกมาเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งกันอะไรยังไง สุดท้ายมันก็วนเวียนอยู่กันเนี้ยฮะเรื่องราวมันก็วนเวียนอย่างนี้ยอาจารย์ช้างแล้วสุดท้ายมันจะไปยังไงต่อผมค้างเรื่องของปฏิรูปตำรวจก่อนในมุมของอาจารย์ช้าง ครับ ใช้โอกาสนี้แหละครับอาจารย์คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นตรงเนี้ยในมุมของอาจารย์ช้างเราจะไปยังไงดีฮะ มันต้องแก้กันที่ระบบการศึกษาครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่ในรุ่นเราเนี่ยมันเติบโตมากับระบบแบบนี้โครงสร้างทางสังคมแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งอย่างเช่นผมเป็นตำรวจเนี่ยผมก็เกิดกระบวนการยอมรับว่าปัญหาเราเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่เราเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจเราตัวเล็กเกินไปที่จะไปขวางทางน้ำนึกออกไหมครับหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยรับรู้เข้าใจแล้วก็ยอมรับเรื่องพวกนี้ว่ามันเป็นเรื่องปกติของสังคมไทย แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมเอาตัวอย่างลูกผมเนี่ยอายุแค่ประมาณ8 ขวบ 9 ขวบเนี่ยทำอย่างไรให้เด็กรุ่นนี้เนี่ยเขามีจิตสำนึกดีแล้วเขาไม่ปล่อยผ่าน และให้เขายอมรับไม่ได้ว่าเนี่ยคือเรื่องที่สร้างความเสียหายต่อสังคม และคนรุ่นเขาไม่ยอมต่อระบบเหล่านี้มันต้องแก้ที่ระบบการศึกษาครับเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของพวกเขาใหม่ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ช้างในประเด็นนี้นะครับเพราะผมก็สัมผัสน้องๆผมก็เป็น Gen Z เนาะเราก็จะมีแล้วก็มี Gen Alpha Gen Beta เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบ
ใช่ ไม่ตรงไปตรงมาถูกไหม แต่รุ่นเรากลับเป็นรุ่นที่แบบว่า ไม่ชอบอะไรที่ไม่ตรง เา ไปตรงมา คือเขาจะแบบตรงๆคือเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย ใช่ ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามีความหวังกับคนรุ่นใหม่ ครับ คือ ที่กำลัง คือจริงๆอะถ้าผมจะตอบคำถามเรื่องตำรวจปฏิรูปตำรวจไม่ให้ซื้อขายตำแหน่งนะครับ คุณต้องใช้ระบบศาลระบบอัยการ ครับ ศาลและอัยการจะรู้ทิศทางของตัวเอง ปลายชีวิตตัวเองจะไปอยู่ตรงไหน ขึ้นไปตามลำดับอย่างของศาลเนี่ยนะครับ อาจารย์เจตขึ้นเป็นผู้สาวหัวหน้าศาลรอบแรกต้องไปอยู่พื้นที่นี้ โซนเขตนี้แต่อยู่โซนนอก พอรอบปีที่สองจะขยับปีที่สามจะเข้า ถ้าไม่สะดุดขาตัวเองเราจะรู้ชีวิตเราเลยสุดท้ายเราจะเป็นอะไร เพราะงั้นในระบบศาลในระบบอัยการไม่มี แล้วระบบที่มันเกิดความเสียหายในระบบราชการเนี่ยระบบอะไรฟาสแทร็ก ขึ้นลิฟต์มาเลย พอสร้างระบบนี้ขึ้นมา มันก็มีคนที่ฉวยโอกาสฟาสแท็กขึ้นไป และปัญหาในสังคมที่มันเกิดในขณะเนี้ยเพราะผู้ใหญ่ไม่ดีหรือรัฐมนตรีไม่ดี ผมถามว่าสภาผู้แทนเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ใครให้ข้อมูล ก็ราชการเนี่ย ใช่ ราชการคนที่ไม่พอใจเขาให้ข้อมูล ผมถึงบอกว่าผมทำคดีทุจริตเวลาผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยอบตทั้งหลายเนี่ยผมบอกว่าคุณจำไว้นะ คนรักชอบผืนหนัง คนชังถ้าผืนเสือ ครับ ยิ่งคุณยิ่งสูงเท่าไหร่คุณยิ่งตายเร็วมากเท่านั้น เพราะอะไร เพราะถ้าเลื่อยข้างบนได้ข้างล่างก็ขึ้น ก็แค่เนี้ยถูกไหมเพราะงั้นผมก็ต้องพยายามเอาข้อมูลเนี่ยเลื่อยย้ายมันไปเสียย้ายมันไปเสียเพราะงั้นทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของเราเราต้องดีซะก่อน ถ้าเราไม่ดีนะ พวกกระทืบเราก็เหมือนที่ท่านบอกถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ให้เขาไถได้ไง ใช่ แล้วเรื่องบางเรื่องนะคุณเห็นเรื่องที่ใกล้ตัวประชาชนที่สุดนะฮะคือเรื่องจราจรเนี่ย ครับ เรื่องจราจรนะอย่างที่ท่านอาจารย์ช้างบอก ถ้าคิดเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะท่านกายการปรเมศบอกใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่เพื่อหลบเลี่ยงตำรวจนะครับ ใส่เพื่อ ความปลอดภัย ความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็เผื่อแผ่นิดนึงเผื่อท่านหัวฟาด สมองไหลจะได้อยู่ในหัวคนอื่นเขาก็จะได้เก็บได้ง่าย ๆ ทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุมีผลของมัน แล้วใช้กล้องครับ กล้องต่อรองไม่ได้ แล้วก็เอากล้องเนี่ยไปเชื่อมโยงกับขนส่งสิครับ ถ้าเกิด อันนี้ ว่าก ำลังเสนอทางออกเรื่องจราจรนะ ใช่ เบสิก อันนี้แค่เรื่องจราจรนะ โอเค เรื่องขโมยขโจรเนี่ยนะครับ คุณต้องไปหาให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้แบบเวลานั่งเรียนกันมาอาชญาวิทยาและทันตวิทยาทำไมคนทำผิดทำไมเด็กถึงได้ขโมยสมมติขโมยไปให้พ่อแม่อันนี้ก็ต้องเอามาอบรมบ่มนิสัยว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไปทำมาหากินสิอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดทำผิดติดเป็นนิสัย ครับ จนกระทั่งเป็นเหมือนท่านอัยการปรเมศบอกว่าเป็นสันดานแล้วเนี่ยต้องมีอีกวิธีหนึ่ง คือ ถูกไหมครับก็มันก็ต้องเข้าไปอบรมอาจจะ โอเค ไม่ใช่เป็นเรือนจ โอเค ำนะแต่เป็นวิธีทาง อ่า เป็นวิธีทางอื่นนะแล้วพอคุณไปดูนะปล้นทำยังไงฆ่าทำแบบไหนข่มขืนทำอย่างไร อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายมันจะพบครับว่าผู้กระทำผิดมันจะลดลง แล้วอย่าไปใช้วิถีทางแบบนี้ คือพยายามมิพ้นเกล้านะด้วยการอภัยโทษเนี่ยมันต้องอภัยโทษแบบที่เหมาะจริง ๆ ไม่ใช่ตะพึดตะพือกับเลี้ยงกันมาไอ้นักโทษชั้นดี นักโทษชั้นดีมากอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไปทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษรายปีเนี่ยมันเลิกสักทีได้ไหมครับทำดีให้มันเห็นมีการตรวจสอบให้มันชัด แล้วถึงจะค่อยทำไหมแล้วเวลาขอเป็นรายบุคคลเนี่ยนะอย่าให้ระคายเคืองเพื่อวิคนละบาทอันนี้เนี่ยเป็นโบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณีตกติดมา แต่ไม่ใช่ขอกันตะพึดตะพือสิแบบนี้เนี่ยไอเด็กรุ่นใหม่มันขึ้นมามันก็ด่าทอเอาสิมันจะด่าทอใครล่ะ โอเค ถูกไหมครับ ทั้งหมดถึงได้บอกไงว่า มันไม่ใช่แค่2-3 เรื่องนี้ มันต้องยกกันให้หมด แก้กันทั้งองคาพยพ พูดเนี่ยปัญหามันในเรือนจำที่ต้องขอพระราชทานไปต้นเพราะมันขังคนไม่ไหว เรือนจำเรารับได้ประมาณสัก180,000 ถึง 200,000 ปัจจุบันเนี่ย300,000 กว่า แต่ไอ้300,000 กว่าเนี่ยที่อาจารย์เจตพูดไงอยู่ระหว่างพิจารณาเยอะมากไอ้พวกนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องขังที่ไปเบียดเบียนใช่ไหมครับ เพราะ แล้ว รอพิจารณาร อคำถามที่สองรัฐบาลแต่ละรัฐบาลเคยคิดจะสร้างคุกเพิ่มไหมไม่มีไม่มีมันถึงเบียดเสียดยัดเยียดเกี่ยวอย่างเงี้ย มันทำให้คิดเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่มี นั่นน่ะดิเพราะแล้วสุดท้ายเนี่ยใครเสียงบประมาณเราเพราะไปขังเขาคนจนเขาไม่มีประกันขังเขาที่สุดเขาไม่ผิด เราต้องชดเชยความเสียหายให้เขาทำไมเราไม่เอาไอ้การชดเชยความเสียหายนั้นน่ะมาสร้างเรือนจำใหม่ มาขังคนจริง ๆ หรืออาจจะทำแบบต่างประเทศ house allowance ใช่ เอาคนที่มีคุณภาพหน่อย ที่กระทำผิดฐานประมาท เอาไปขังไว้ที่บ้าน เปิดต่างประเทศก็มีครับ เปิดคอนโดเลยแต่อยู่ในคอนโดนะไม่ไปไหน แต่คนที่ไปอยู่คอนโดคุณมีตังค์ไหมคุณจ่ายเอง
มันต้องปฏิรูปทั้งระบบ อันนี้ถึงบอกมันทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ผมขอเอาที่เราอาจจะแบบพูดถึงหลายๆกรณีรวมกันแต่ผมขอดึงกลับมาที่จุดสำคัญที่เรากำลังพูดคุยอยู่แล้วมันเป็นจุดที่อยากจะให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นนะครับมีไม่กี่จุดแล้วฮะตรงนี้หลังจากนี้นะครับแต่อันแรกคือว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประกาศว่าวันที่26 พฤศจิกายนที่ถึงนี้เนี่ย26 นี้จะมีการเปิดเผยข้อมูลของบิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองทอง300 ล้านบาทซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยของคุณดนัยนะครับกับคุณอมรรัตน์เนี่ยถึงประเด็นดังกล่าวยอมรับว่าขายทองจริงแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นโดยตนขายไปแค่ประมาณ 1,000 บาทความหมายคือน้ำหนักทอง 1,000 บาทมูลค่าประมาณ20 กว่าล้านบาทราคาทองเมื่อประมาณสักปี62-63นะครับและที่สำคัญคือเป็นทองของภรรยาเขาบอกไปถามคนสงขลาได้เขารู้กันอยู่แล้วแหละนอกจากนี้ตนเองได้มีการเปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินทั้งหมดต่อปปชไปแล้วก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านแบบบ้านๆเลยนะก็คือมาเถอะครับพร้อมเปิดหน้าท้าชนมาเลยซึ่งถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยการครอบครองทองหรือการขายทองมันก็มีการตรวจสอบได้อยู่แล้วใช่หรือไม่มันไม่สามารถที่จะปกปิดได้ใช่หรือไม่แต่คำถามนี้คือว่าเรื่องมันจะไปจบอยู่ตรงไหนยืดเยื้อไปถึงตรงไหนเมื่อไหร่ขุดราดของคนไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าเป็นแผลนู่นตรงนั้นเปิดมาเป็นแผลตรงนู้นเป็นแผลตรงนี้เป็นแผลตรงนั้นมุมของตำรวจคิดว่ามันจะจบยังไงเรื่องนี้ คืออย่างนี้ครับในประเด็นที่เกี่ยวกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับอดีตท่านรองผบ.ตร.เนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นการต่อสู้กันในเรื่องของระเบียบกฎหมายและพยานหลักฐานถูกไหมครับแล้วก็ในเรื่องของการขายทองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในยุคนั้นเนี่ยมันมีการที่จะต้องแจ้งหรือสำแดงรายละเอียดไหมเพราะปัจจุบันถ้าเราจะซื้อทองแม้กระทั่งบาทเดียวหรือ2 สลึงอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีการเอาบัตรประชาชนแสดงตัวตนให้ชัดเจนว่าเราเป็นคนที่มาซื้อหรือแม้กระทั่งตอนขายใช่ไหมครับอันนี้มันคงตรวจสอบกันได้แต่คราวนี้ในระหว่างที่ผมจะเดินทางมารายการผมรู้ว่าจะต้องพูดเรื่องนี้ผมก็มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องเรือนจำนะฮะผมถามหน่อยนะครับว่าคนที่อยู่ในเรือนจำคือคนไม่ดีทั้งหมดไหมครับไม่ใช่เพราะบางคนเนี่ยก็ถูกจับนะครับเป็นแพะเป็นอะไรต่างๆแบบในอดีตที่เคยมีกันก็มีแล้วผมถามว่าแล้วคนที่อยู่นอกเรือนจำเป็นคนดีทั้งหมดไหมครับก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนบางคนเนี่ยนะครับการตัดสินว่าใครดีไม่ดีเนี่ยเราไม่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นในเรื่องของพยานหลักฐานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินว่าคนคนนี้ดีหรือไม่ดีหน้าที่ของเราไม่ใช่ศาลแต่เราเนี่ยในฐานะที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ในสังคมเนี่ยเราควรจะเรียนรู้เราควรจะติดตามในแบบที่ว่าเฝ้าดูไม่ใช่เป็นคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสินแต่คราวนี้เนี่ยคือในจุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทางออกมันคืออะไรผมว่ามันก็ต้องว่ากันที่กระบวนการทางกฎหมายแต่เพียงแต่ว่าสังคมเนี่ยบางทีเกิดการตัดสินไปแล้วเราก็อยากให้เป็นไปอย่างที่สังคมต้องการอยากจะให้ฝ่ายนั้นชนะอยากจะให้ฝ่ายนี้ชนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องติดตามและดูในระยะยาวนะครับผมคิดว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมาตัดสินใครว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าเราไม่ได้เห็นพยานหลักฐานแต่ผมกำลังบอกว่าในกรณีของท่านอดีตผบ.เนี่ยถ้ามีในเรื่องของเส้นเงินที่เข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้มันเป็นพยานหลักฐานทางเขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลฟอเรนซิกคือมันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขไม่ได้แม้กระทั่ง50 สตางค์หรือว่าสลึงหนึ่งมันก็แก้ไม่ได้ถ้ามันเข้าไปในบัญชีแล้วเนี่ยซึ่งตรงนี้ปกปิดไม่ได้แต่คราวนี้เนี่ยทรัพย์สินในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เส้นทางการเงินในระบบบัญชีธนาคารเช่นคริปโตเคอเรนซีบิตคอยหรือไอ้พวกเงินดิจิตอลต่างๆเนี่ยอันเนี้ยที่เราได้ยินข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเขามีการยึดบิตคอยยึดอะไรเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการยึดมันไม่ได้เกิดจากการที่เขาไปเจาะระบบในเรื่องของบล็อกเชนได้แต่เขาไปยึดเพราะเขาได้วลี12 หลักแล้วเรารู้ไหมครับว่าใครต่อใครที่บอกว่าตัวเองบริสุทธิ์เนี่ยเขามีเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเขามีกระเป๋าเงินดิจิตอลเขามีอะไรทรัพย์สินอื่นๆที่ตรวจสอบไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับแต่ด้วยความที่โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเรื่องทรัพย์สินมันไม่ได้มีแค่สิ่งที่ตรวจสอบได้มันมีทั้งตรวจสอบได้ตรวจสอบไม่ได้หรือทรัพย์สินที่เป็นมูลค่าอย่างอื่นเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาหรือทองคำอะไรต่างๆที่เป็นพระเครื่องก็เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งมันคงจะเป็นสังคมของประเทศไทยเนี่ยที่ยึดถือเรื่องนี้เพราะเราเป็นเมืองพุทธ
แล้วมีความศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งตัดสินว่าใครถูกใครผิดจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเฝ้าติดตามและเรียนรู้นะครับและเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอยากจะบอกว่าอนาคตขอให้รุ่นหนูนะลูกหลานของประเทศไทยจะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้อีกต่อไป มีจะเสริมไหมอาจารย์ปรเมศ มีนิดนึงนะเพราะอาจารย์พูดถึงพระเครื่องเนี่ยนะพระเครื่องเนี่ยราคามาตรฐานไม่มีนะ มันอยู่ความพอใจ พอผมกำลังจะขึ้นเป็นใหญ่ปั๊บเนี่ยผมต้องสะสมพระเครื่องแล้วตีราคามูลค่าเสียสูง เหมือนสอคนหนึ่งเคยตีเหล็กไหลผมถามว่าเหล็กไหลจริงเลยเหล็กไหลปลอม ก็มันก็กลับไปที่เดิมอาจารย์นะเป็นกมลและสันดานที่พยายามจะสร้างโปรไฟล์เหล่านี้ขึ้นมาทั้งที่ของเหล่านั้นไม่มีนะครับผมบอกวันเนี้ยถ้าจะปฏิรูปจริงๆก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องอดทนแล้วก็รับฟังอย่าผมเห็นด้วยนะต้องฟังให้มากแล้วก็ได้เข้าใจอย่าเพิ่งตัดสินใครเพราะว่าหลักอันหนึ่งเจ้าคุณนอพูดไว้จะดีแสนดีมันก็ติจะชั่วแสนชั่วมันก็ชมไปอ่านสิโอเคงั้นผมมี2ประเด็นที่จะถามอาจารย์ปรเมศอาจารย์เจตนะอันนี้สำคัญนะครับคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับก็ท่านก็จี้ท่านนายกอนุทินนะให้สั่งพักราชการผบตรเพื่อเปิดทางสอบสวนในทางกฎหมายและอำนาจบริหารนายกสามารถทำอย่างนั้นได้ทันทีหรือไม่หรือมีข้อกฎหมายอะไรที่นายกสามารถทำอย่างนั้นได้หรือไม่เดี๋ยวไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กในประเด็นนี้นะครับฟังครับนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เหมือนกันถ้านายกหนูไม่สั่งผบตรหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือสั่งช่วยราชการนะฮะนายกหนูก็ต้องโดนเรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะผมไม่เชื่อว่านายกหนูจะรับเงินรับทองแต่ว่าประชาชนเขาสงสัยว่าไม่รับเงินก็จริงแต่รับประโยชน์อื่นใดหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นนายกหนูก็ต้องไปรีบตัดสินใจเสียนะครับแล้ววันนี้รับประกันได้เลยว่าไม่มีรองผบตรคนไหนจะออกมาปกป้องผบตรเพราะรองผบตรทุกคนนั่งกระดิกเท้ารอเมื่อไหร่กูจะได้รักษาราชการแทนเมื่อไหร่กูจะได้เป็นผบตรแทนระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคไหมอันนี้ผมสรุปอย่างใจความที่คุณ สุรเชษฐ์พูดก็ความหมายคือว่าเฮ้ยนายกคุณมีนะคุณมีสามารถสั่งปลดใช่ไหมสั่งพระราชการผบตรไม่งั้นคุณจะโดน157มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ต้องมีกระบวนการที่ไปถึงนายกไม่ใช่ใครพูดแล้วนายกสั่งได้หมดกระบวนการราชการวันนี้ผมจะพูดเมื่อกี้เนี่ยเงินของใครเส้นเงินของใครเรามีปปงตามเส้นเงินเรามีพนักงานสอบสวนถ้ามีคุณภาพคุณต้องสอบให้ได้สืบให้ได้สรุปข้อเท็จจริงแล้วเสนอท่านนายกพร้อมความเห็นต้องเราอย่าไปโยนให้ผู้หลักผู้ใหญ่หมดใช่ไหมแสดงว่าถ้ามีสอบหลักฐานไปถึงนายกแล้วชงไปถึงท่านนายกโป๊ะก็เหมือนเรือนจำนั่นแหละพอมีหลักฐานชัดก็ย้ายคือก็ให้ความเป็นธรรมนายกนะสุรเชษฐ์ก็พูดถูกแต่ความหมายสุรเชษฐ์สั้นไปนิดนึงท่านสุรเชษฐ์ก็พูดเนี่ยหมายความว่าข้อเท็จจริงถ้าท่านนายกรู้แล้วมีข้อเท็จจริงมีข้อมูลรายงานมาตามลำดับชั้นใครจะรายงานก็ตลก็ต้องทำไปการสอบสวนหน่วยไหนมีพิทักษ์คุณธรรมแล้วก็ว่าขึ้นไปแล้วเสนอแนะขึ้นไปแต่ถ้าท่านนายกรู้แล้วไม่ทำอันเนี้ยอันนั้นใช่157แต่ต้องมีกระบวนการตรงนี้ก่อนกระบวนการก่อนอาจารย์เจตเสริมหน่อยง่ายนิดเดียวไปดูตอนสมัยคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกก็มีกระบวนการอย่างที่ท่านอัยการปรเมศพูดถึงและท้ายที่สุดท่านก็สั่งพักราชการถูกไหมครับตอนนั้นเนี่ยก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับรองผู้บัญชาการตำรวจก็ไปถามท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนแล้วก็ไปถามท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านก็โดนถูกไหมทั้งสองท่านผ่านกระบวนการอะไรโดยเฉพาะท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านก็อธิบายแต่ว่าตอนนั้นกระบวนการเป็นยังไงถ้าเกิดอยากจะให้นายกรัฐมนตรีทำมันก็เหมือนกับตอนสมัยคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีสุดท้ายก็สั่งพักถูกไหมก็แบบเดียวกันถ้าอยากจะให้ทำแบบนั้นบอกกระบวนการเลยต้องเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อนนั้นแหละถ้าคุณอนุทินไม่ทำอันนั้น157ได้คือท่านไม่สามารถสั่งตามอำเภอใจไม่ใช่ว่าใครมาบอกปุ๊บอย่างที่ท่านงานพลเอกว่าใครมาบอกปุ๊บทำเลยเนี่ยก็ตายเลยในมุมมองของทั้ง3ท่านตอบได้จะตอบไม่ตอบก็ได้นะครับการที่ท่านสุรเชษฐ์ออกมาเปิดโปงครั้งเนี้ยผมเคยถามท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านพลเอกสุรเชษฐ์นั่งอยู่ตรงนี้เลยนั่งที่อาจารย์ชั้นนั่งแล้วผมก็ถามท่านบอกตรงๆว่าครั้งนี้คือการสู้ครั้งสุดท้ายแบบ all out all in เต็มที่เลยหรือเปล่าเขาบอกว่าหนักสุดในชีวิตเขาแล้วเขาสู้เต็มที่แบบถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายคือเทหมดหน้าตักในการต่อสู้ครั้งนี้นี่คือตอนที่ท่านมาประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับในมุมมองของทั้ง3ท่านคิดว่าการออกมาเปิดโปงครั้งนี้ท่านสุรเชษฐ์อยู่ในฐานะเป็นฮีโร่ผู้กวาดล้าง
มุมมองนะเพราะสังคมยังบอกเฮ้ยจริงออกมากวาดออกมาเปิดโปงเพื่อจะกวาดล้าง หรือเป็นคู่ขัดแย้งที่เสียผลประโยชน์ และสิ่งที่ออกมาทำแบบนี้มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่สำหรับองค์กรตำรวจยังไม่ต้องตอบ ผมขออนุญาต ขออนุญาตนะครับท่านครับ ขอบคุณครับ ใกล้ละระหว่างนี้ให้คิดคำตอบก่อนจะตอบก็ได้ไม่ตอบ สังเกตดูนะต้อง พูดเยอะแล้วเจ็บ ต้อง คอ เรียงเอาคนละสีไว้ข้างบนนะ อ๋อมันมี3รสไงนะฮะวันนี้คุยกันมานานนะครับขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนฮะอันนี้ของดีนะครับจากไมบาซินผมขออนุญาตต่อจากไมบาซินนี่คืออมใช่ไหมฮะดมต่อฮะอาจารย์ประเมศครับ เผื่อท่านต้องไปสอนลูกศิษย์ลูกหาแล้วเหนื่อยปวดหัว เวียนหัวเนี่ยอาจารย์ฮะนี่ครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมาก ยาลมกับยาหม่องมีไหมต้องให้ครบนะยาอมยาดมยาลมยาหม่องต้องครบนะ เดี๋ยวผมจะไปลองคุยกับทางอ้วยอันเดี๋ยวคุยกับทางอ้วยอันนะครับอันนี้ฮะต่อกันแล้วครับ Seagull Electric คุณผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับหุงเก่งทำได้หลากหลายอร่อยได้มากกว่าหุงข้าวหม้อหุงข้าวดิจิทัล 1.8 ลิตรนะครับหุงข้าวขึ้นหม้อนุ่มฟูเรียงเม็ดสวย Seagull Electric ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับของดีฮะและขออนุญาตมอบเลยนะฮะอันนี้คือจาก Seagull Electric เช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่หม้อหุงข้าวนะครับแต่เป็นแก้วปั่นแบบพกพาฮะ โอเค รุ่น Smoothie Mix ขอบคุณครับ นี่ฮะนี่คือ ผมมาผิดงานแล้วเนี่ย ทำไมฮะ มางานกาชาติหรือเปล่า มูลค่าไม่ถึง 3,000 บาทอาจารย์ นี่นะฮะอาจารย์เจตครับขออนุญาตนะครับนี่ฮะของดีจากซีเกิลนะครับ มาต่อกันที่วันเกิดครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับนี่นะฮะถ้ามีกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยแสบร้อนกลางอกจัดไปต้องวันเกิดเลยนะครับกรดไหลย้อนนึกถึงวันเกิดครับยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพับเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับรวมถึง Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ในช่วงนี้จะปีใหม่ทุกคนจะหยุดยาวจะไปเที่ยวเพราะฉะนั้นตรวจเช็คเบรกนี่ฮะอย่าลืมนะครับ Compact Brake นะครับต่อฮะ เดี๋ยวก่อนมีใครมีมาบาซินให้ผมอมหน่อยไหมครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะโทษทีฮะอันนี้ของดีผมบอกได้เลยอาจารย์ทั้ง3ท่านครับ very good product นี่ฮะขออนุญาตครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับ อาจารย์เจตครับ ผมกลัวอาจารย์ของขึ้นเวลาเพื่อนอันนี้ดีฮะขออนุญาตนะครับอันนี้ฮะยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับนี่ฮะตามนี้เลยฮะตามที่เขียนสรรพคุณตรงนี้เลยนะฮะ ไม่เห็นมีแก้ของขึ้น ฮะอ๋อ อาจารย์ เมื่อกี้คุณให้ ดีนะแก้ของขึ้น ผมบก นะ ว่าเผื่อผมของ เรา เรา มีแก้ของขึ้นไหมอาจจะต้องไปเช่าพระที่ไหนมาแก้ของขึ้น ให้อาจารย์เจตแล้วของก็จะไม่ขึ้นนะฮะจากยาท่าตุน้ำขาวไปต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยระดับความคมชัดระดับ Full HD เลยนะฮะและเชื่อมต่อแบบง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook ครับ Tero Digital ใน Facebook นะฮะอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากๆครับขายเก่งซื้อเก่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขายของเก่งถูกฮะผมอยากให้ท่านซื้อของเก่งเหมือนที่ผมขายของเก่งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับมีอีกอันหนึงฮะ SN24 ยังครับอาจารย์นี่อาจารย์เจตก่อนเลยฮะอันนี้บำรุงนิดนึง
ช่วยให้สมองปลอดโปร่งนะฮะอาจารย์ อาจารย์ครับขอบคุณครับ คุณจะบอกว่าผมโง่ อาจารย์ One Day Vitamins ฮะวิตามินชนิดดื่มนะครับที่รวมครบ 13 วิตามินที่ร่างกายต้องการใน 1 วันเลยนะครับ ช่วยให้สมองปลอดโปร่งนะฮะตาใสพร้อมลุยงานได้เต็มที่นะครับ อร่อยสดชื่น มีให้เลือก 2 รสด้วยกันนะครับ Grapefruit กับ Pink Lemonade วิตามินตกต้องเติม One Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ หรือกดตะกร้าตอนนี้ใช่ไหมทีมงาน YouTube ของเรามีตะกร้านะฮะคุณกดเข้าไปในตะกร้า แบบนี้มันมีตะกร้าตัวนี้ปึ้งขึ้นเลยฮะทุก SKU คุณสามารถกดช้อปปิ้งได้เลยตรงนี้นะฮะเนี่ยกดได้เลยฮะหลายสิ่งหลายอย่างในนี้ครับทุก SKU ในนี้หมดเลยครับกดได้เลยฮะ YouTube Shopping ดู YouTube ไปช้อปปิ้งไปได้เลยนะครับกดไปอีกอันนึงที่กดได้ก็สามารถจะกดได้เหมือนกันนะฮะก็คือชนอโรมาทิกแฮนด์ครีมครับนี่คือครีมทามือนะสูตรน้ำมันหอมระเหยครับเกรดพรีเมียมแน่นอนเลยนะครับนี่เป็นครีมทามือที่ผมขายมาหลายปีนะฮะชาวต่างชาติเป็นลูกค้าผมส่วนใหญ่ที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียสยามพารากอนคิงพาวเวอร์นะครับนี่เราขายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าขายมาหลายปีได้รับการตอบรับชาวต่างชาติเพราะเป็นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ใช่ไหมครับผมก็เลยอยากให้คนไทยลองใช้ดูครีมทามือเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับไม่มีส่วนประกอบของสังเคราะห์ใดทั้งสิ้นนะเป็นแท้ๆเลยนะครับซึมไวฮะ พอทาเสร็จปุ๊บเนี่ยมือพังซ่อมได้ถ่ายมือถือลื่นปื๊ดเลยฮะไปซื้อตอนนี้แหละฮะ YouTube Shopping ก็ได้นะครับหรือจะไปที่อะไรนะ Shopee Lazada TikTok Facebook ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนค่านมของลูกผมนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้โหวตมานะผมอยากจะรู้เกินนะว่าคุณคิดยังไงคุณเคยโดนตำรวจรีดไถเงินหรือไม่อาจารย์เคยโดนไหมฮะ ไม่เคยนะฮะ อาจารย์ยัง เพราะว่าเวลาผมขับรถเข้าด่านเนี่ย ฮะ ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจ ฮะ ไม่ใช่ว่าภาคภูมิใจเพราะเราเป็นตำรวจนะแต่เราภาคภูมิใจที่เราปฏิบัติตามกฎหมาย เราจึงไม่ต่อให้ผมเป็นประชาชนคนธรรมดานะ ฮะ ถ้าผมไม่มีอะไรผิดตำรวจก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเคยจ่ายเงินเคยให้สินบน ฮะ เคยโดนตำรวจไถเนี่ย ครับ ร้อยทั้งร้อยต้องกลับไปถามว่าคุณทำอะไรผิด ถ้าคุณไม่ผิดคุณจะให้เพื่ออะไร โอเค และการที่คุณให้เนี่ยมันเป็นการสนับสนุนให้เกิดวงจรแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย โอเค คุณนั่นแหละคือคนที่มีส่วนต้องรับผิดชอบ งั้นผมต่อเดี๋ยวจะถามอาจารย์ทั้งสองท่านเพื่อเป็นการปิดท้าย ต่อครับที่ผมถามก่อนที่จะเข้าสู่การขายของเนี่ยนะครับ ครับ ในมุมของท่านฮะคุณคิดว่าการที่บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยเปิดโปงเรื่องนี้ ที่สังคมควรจะได้รับข้อมูลก็ถูกต้องแล้วนะฮะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเขาควรที่จะถูกมองในฐานะฮีโร่ผู้กวาดล้าง หรือคู่ขัดแย้งที่เสียผลประโยชน์ โอ้โหมีแค่2ช้อยให้ผมเลือกเหรอ มันก็เพราะว่าสังคมมีบางส่วนที่บอกเฮ้ยดีออกมาแล้วก็กวาดล้างเขาอยากให้มันดีขึ้นมันในสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดไงครับบอกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเน่าผมออกมาผมเปิดโปงผมอยากให้มันดีขึ้น ผมอยากจะปรับเปลี่ยนระบบด้วยความเคารพท่าน ผมคิดแบบท่านเลยว่าตอบอย่างอื่นได้ไหม ผมกำลังจะถามท่านอาจารย์2ท่านที่เป็นอาจารย์ทางสายกฎหมายนะว่า ผมนึกว่าข้อสอบเป็นอัตนัยคืออัตนัยคือตอบเป็นข้อเขียนอะไรก็ได้ แล้วเราอาจจะยกกรณีในเรื่องของทฤษฎีหรืออะไรมา แต่คราวนี้มันเป็นข้อสอบแบบปรนัยมีแค่กอกับขอ โอเคงั้นคอควายก็ได้อาจารย์อยากจะตอบอะไรข้อคอ คิด ควาย มองยังไงมองยังไง ผมมองเป็นอย่างอื่นนะครับคืออย่างหนึ่งเนี่ยพี่ทินเนี่ยเอาคำตอบผมที่อยู่ในใจเนี่ยมาตอบแล้วคือสังคมได้ประโยชน์แน่นอน เพราะอย่างน้อยเนี่ยได้เห็นปรากฏการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คือผมเป็นคนคิดบวก ไม่ใช่คิดจะบวกนะคือหมายว่าคิดบวกคือพยายามมองอะไรต่างๆที่มันจะเลวร้ายแค่ไหนให้มันเป็นเรื่องดีเรื่องนี้มันกระทบต่อองค์กรของผมแน่นอนนะครับแต่มองในแง่ดีคือมันจะได้มีการปฏิรูปหรือการเปลี่ยนแปลง และตำรวจรุ่นใหม่ๆที่จะเติบโตไปในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยต้องได้ยินชื่อเพื่อนผมเป็นผบตรแน่นอนเพราะว่ามันก็เป็นไปตามวงจรของเขาการเจริญเติบโตตามหน้าที่การงานต่อให้ผมจะยังเป็นแค่รองผู้กำกับหรือเป็นพันตำรวจโทแบบนี้อย่างน้อยวันนี้ผมมีเพื่อนเป็นพลตำรวจโทเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะได้ทำให้ตำรวจรุ่นหลังๆที่จะเจริญเติบโตไปเป็นผู้บริหารในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะได้มีการปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ถูกต้องจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่2ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคำตอบของผมประมาณนี้ครับอาจารย์ประเมศครับผมคิดว่าอย่างนี้นะผมคิดว่าถ้าพูดง่ายๆเจ็บแล้วจบเหมือนกับฟินแลนด์เนี่ยต้องเสียเลือดเสียเนื้อเท่าไหร่ จึงจะได้ประชาธิปไตยแต่เรื่องของโจ๊กเนี่ยนะบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันมีบางเรื่องที่เราอาจจะพูดไม่ได้เพราะมันถูกกดดันจากใครบางคนบีบจนจะไม่มีทางเดิน จนในที่สุดต้องระเบิดออกมาอย่างนี้
แล้วถามว่าไม้สุดท้ายไหมยัง ผมได้แค่เนี้ย ยังไม่มาสุดท้าย ยังไม่ใช่ไม้สุดท้าย มันจะต้องมีอีก ท่านต้องประมวลสถานการณ์ตั้งแต่ต้นไล่มาทำไมมันถึงเกิดเหตุนี้ เราเนี่ยก็อย่างที่ว่าล่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราต้องดับที่ทุกข์ โอเค ตอนนี้ทุกข์เราไม่ดับมันไม่ใช่แบบท่านนายกประยุทธ์นะบอกทุกข์สมุทัยไม่รู้จักไหมต้องดูว่าทุกข์ของเรื่องนี้มันคืออะไร โอเค แล้วอย่างที่ผมเห็นด้วยอาจารย์ช้าง สุดท้ายมันจะแก้ปัญหาได้หมด แต่ต้องรออีกนิดนึง โอเค กำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างวันเดียวนะครับ แต่เวอร์เทส2 ตึกชั่วโมงเดียวล่วงหมด ทำลายง่าย อืม สร้าง สร้าง ยาก ยาก รักษาไว้ก็ยาก ใช่ อาจารย์เจตมีมุมมองไงครับประเด็นนี้ อย่างนี้ครับที่ท่านอัยการปรเมศวร์พูดเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยคือสมุทัยมันต้องตามหา สมุทัยหมายความว่าเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยนะครับ ในแง่ของพลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยทั้งตัวท่านทำตัวท่านเอง และท่านถูกกระทำมันผสมรวมกัน จนกระทั่งท่านกำลังจะถูกไล่จนตรอก ท่านยังไม่จนตรอก ท่านไม่ต้องการที่จะไปจนตรอก ท่านเลยต้องสู้ แต่ที่ท่านอัยการปรเมศวร์บอกว่ายังไม่จบเนี่ยนะครับ ท่านยังไม่ได้ระเบิดตัวเอง ท่านยังไม่ได้ทำแบบพวกที่มัดระเบิดตัวเองแล้วถล่มนะ เพราะว่าท่านยังคิดว่าจะรอดอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่านคิดว่าไม่รอดท่านจะระเบิดตัวเอง แล้ววันนั้นเราจะเห็นรายละเอียดเยอะ ใช่ แต่อาจจะไม่ไปถึงตรงนั้น เพราะถ้าเกิดท่านทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดรอด ท่านก็จะไม่ไปถึงตรงที่จุดระเบิดตัวเองไง แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ยังไม่รอดจนตรอกแล้วก็ยังไม่ได้ไอ้สิ่งที่มันทำให้หลังมันขยับต่อไปไม่ได้ มันต้องถูกระเบิด เพื่อมันจะได้ไปทางนี้ได้ เพราะจนตรอกแล้วนี่ไปข้างหน้าไม่ได้แล้วนี่ ตอนนี้ชนกับคนข้างหน้าอยู่นะ แต่ถ้าสุดท้ายต้องระเบิดละคนข้างหลังอาจจะโดน ตอนนี้สู้กับคนข้างหน้านะ แต่ไอตัวการจริงๆมันอยู่ข้างหลังไอ้นี่มันถูกดันจนตรอกไงไอ้ข้างหลังนี่มันบีบอยู่นี่มันสู้กับคนข้างหน้าเท่านั้น ครับ โอเคงั้นเรารอดูต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป แต่อาจารย์เจตนิดเดียวท่านเนี่ยมีอีกหนึ่งคำถามครับเพราะอาจารย์เวลาเราทำการเมืองอาจารย์ก็เรียนเชิญอาจารย์มานะครับ move ของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา ขอไปการเมืองนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวครับ อยากให้อาจารย์แสดงความคิดเห็นนะฮะยกไปภูมิใจไทยทั้งพรรคอาจารย์มอง move นี้ไง คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากว่าที่พรรคชาติไทยจะไปอยู่ในมือคุณบรรหารศิลปะอาชา ซึ่งเป็นพรรคของซอยราชครูนะครับบรรดาพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์พลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารใครต่อใครช่วยกันปั้นมาเนี่ยนะครับ ท้ายที่สุดกลับมาอยู่ในมือคุณบรรหารศิลปะอาชาได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่วันนี้เนี่ยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาล้มพรรคนั้นแล้วคิดได้แค่นี้ พรรคชาติไทยพัฒนา เดิมทีมันเป็นพรรคชาติไทย ใช่ แล้วพรรคนี้ก็ก่อร่างสร้างมาจากซอยราชครู ครับ คุณบรรหารศิลปะอาชาได้มาได้อย่างไร ครับ มันมีประวัติศาสตร์ของมัน ครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่ใครจะคิด ครับ แล้วก็ส่งต่อมาให้กับลูกชาย ครับ ลูกสาว ช่วยกันดูแล แล้วก็ วันนี้เท่ากับว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจบแล้ว ต่อให้พรรคชาติไทยพัฒนาจะยังมีอยู่ แต่ถ้าทายาทของคุณบรรหารศิลปะอาชาไปอยู่พรรคอื่นเสียแล้วพรรคนี้จบ มันอาจจะเป็นสิ่งที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์พลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารอยากจะให้มันเป็นวันนี้ก็ได้ ไปดูประวัติศาสตร์มาว่าคุณบรรหารศิลปะอาชาได้พรรคชาติไทยมาได้อย่างไร อันนี้คงต้อง บางที คงต้อง กรรมมันเกิด กรรมมันก็จบ มันมีวิถีของมัน สาธุ โอเคครับประมาณนี้ อันนี้เปิดไว้ก่อนนะ เพราะว่านี่เป็นประเด็นเดี๋ยวการเมืองคงได้มีการพูดคุยกันนะ พี่โบมีอะไรค้างคาอีกไหมครับ อยากให้ผมถามอะไรไหมเชิญคุณมาจริง ๆ ก็อยากจะเรียนเชิญมาแหละ ลองดูนะครับ พี่โบขอบคุณพี่โบมากครับ มันจบไปตั้งแต่เป็นพรรคท้องถิ่นแล้วล่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านมากๆนะครับ ดูกันหน่อยนะครับ ว่าผลโหวตเป็นยังไงครับ ผมถามว่าคุณเคยโดนตำรวจรีดไถเงินหรือไม่ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่โหวตมาประมาณสัก 7,000 กว่าโหวตเกือบ 8,000 โหวตนะครับ 76% บอกว่าเคยครับ 19% บอกไม่เคย 5% บอกไม่แน่ใจ คือไม่แน่ใจนี่คืออะไร ใช่ผมอาจารย์ช้างผมสงสัยอาจารย์ช้างเลยท่านในการปรเมศวร์คุณทินไม่แน่ใจไปว่าอะไร ผมอธิบายได้นะ เอาไปไหมอย่างเงี้ย ผมอธิบายเลยนะ ไม่แน่ใจคือ เหมือนผมเนี่ยบางทีเราก็มีโอกาสผิดกฎจราจรพอเปิดกระจกปั๊บ
เขาเอาอาจารย์แหละผมก็ยกมือไหว้ขอโทษ อืม แม้จะเป็นพลตำรวจผมก็ต้องขอโทษ อ่า เขาก็ทีหลังอาจารย์ต้องระวังหน่อยนะ อืม เขาใช้มาตรการในการว่ากล่าวตักเตือน อันนี้คือเขาทำ แต่ ด้ ถ้า อยู่ล้ว ไม่ใช่ป เป็น ร สิ่ง เมศ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกหรือเปล่า ก็นี่ไงไม่แน่ใจไปว่าอะไร นี่ไง คุณตำรวจรีบค่ะ อันนี้แปลว่าไม่ได้รีดไถถูกไหม อืม สมัครใจให้เองก็เลยเป็น 5%ถูกไหม ก็อาจจะเป็นอ ใช่ไหม ย่างนั้นก็ได้ ใช่ให้เอง ให้เก่งคือเขายังไม่ได้เรียก ใช่ แต่ด้วยความคุณตำรวจรีบค่ะ นี่ไม่ได้ถูกรีดไถ อืม สมัครใจให้เอง น่าคิดเหมือนกันขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้น ระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับ รับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัย กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด และข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงมีคุณผู้ชมถาม